안녕하십니까. สวัสดีครับ 우리 성경 말씀 눕기 성경 3장에 있는 말씀을 ครับ 찾으시죠. เราจะดูในพระคำนางรูธบทที่3นะครับ 구약 성경 눕기 3장 ในพันธสัญญาเดิมนางรูธบทที่3นะครับ 전장을 다 읽겠습니다. จะอ่านทั้งบทนะครับ 사무엘상 앞에 있고요. เป็นพระคำที่อยู่ก่อนหน้า1ซามูเอลนะครับ 다 찾으셨죠? เจอกันแล้วใช่ไหมครับ 오늘은 제가 읽겠습니다. 여러분은 눈을 따라 읽으시면 될 것 같고요. วันนี้ผมจะเป็นคนอ่านนะครับ ทุกท่านอ่านตามด้วยสายตาก็พอนะครับ 눕기 3장 1절 บทที่3ข้อที่1นะครับ 루시의 시모 나오미가 그에게 이르되 내 딸아 내가 너를 위하여 안식할 곳을 구하여 너를 복되게 하여야 하지 않겠느냐. นาโอมีแม่ผัวของนางพูดกับนางว่าลูกของแม่เอ๋ยถ้าแม่จะหาที่พึ่งพักให้เจ้าเพื่อเจ้าจะได้มีความสุขไม่ควรหรือ 네가 함께하던 시녀들을 둔 보아스는 우리의 친족이 아니냐. 그가 오늘 밤에 타작마당에서 보리를 까불리라. โบอาซผู้ที่เจ้าไปกับพวกสาวใช้ของเขานั้นเป็นญาติของเราไม่ใช่หรือดูสิคืนวันนี้เขาจะซัดข้าวบาลีที่ลานนวดข้าว 그런즉 너는 목욕하고 기름을 바르고 의복을 입고 타작마당에 내려가서 그 사람이 먹고 마시기를 다 하기까지는 그에게 보이지 말고 จงอาบน้ำทาน้ำมันสวมเครื่องแต่งกายแล้วลงไปที่ลานนวดข้าวแต่อย่าให้ท่านเห็นตัวจนกว่าท่านจะรับประทานและดื่มเสร็จแล้ว 그가 누울 때에 너는 그 눕는 곳을 알았다가 들어가서 그 발치 이불을 들고 거기 누우라. 그가 너의 할 일을 네게 고하리라. เขานอนที่ไหนจงสังเกตไว้ให้ดีแล้วจงไปเปิดผ้าคลุมเท้าขึ้นและจงนอนที่นั่นต่อไปท่านจะบอกเจ้าเองว่าเจ้าจะต้องทำประการใด 루시 시므에게 이르되 어머니의 말씀대로 내가 다 행하리다 하리나. นางตอบว่าแม่ว่าอย่างไรฉันจะกระทำตามทุกอย่าง 그가 타작마당으로 내려가서 시므의 맹도로 다 하니라. ดังนั้นนางจึงลงไปยังลานนวดข้าวและกระทำตามที่แม่ผัวบอกทุกอย่าง 보아스가 먹고 마시고 마음이 즐거워서 가서 노적가리 곁에 눕는지라. 누시 가만히 가서 그 발치 이불을 들고 거기 누웠더라. เมื่อโบอาซรับประทานและดื่มจนสำราญใจแล้วท่านก็ไปนอนอยู่ที่ปลายกองข้าวแล้วนางก็ย่องเข้ามาเปิดผ้าคลุมเท้าของเขาขึ้นและนอนลงที่นั่น 밤중에 그 사람이 놀라 몸을 돌이켜 본적 한 여인이 자기 발치에 누운지라. พอถึงเที่ยงคืนชายคนนั้นก็ตกใจตื่นพลิกตัวดูเถิดมีผู้หญิงมานอนอยู่ที่เท้าของท่าน 가로되 네가 누구뇨? 대답하되 나는 당신의 시녀 누시오니 당신의 옷자락으로 시녀를 덮으소서. 당신은 우리 기업을 물을 자가 됨이라. เขาจึงถามว่าเจ้าเป็นใครนางตอบว่าดิฉันคือรูธคนใช้ของท่านค่ะขอให้ท่านกางชายเสื้อของท่านห่มคนใช้ของท่านด้วยเพราะท่านเป็นญาติสนิทถัดมา 가로되 내 딸아 여호와께서 네게 복 주시기를 원하노라. 네가 빈부를 물론하고 연소한 자를 쫓지 아니하였으니 너의 베푼 인애가 처음보다 나중이 더하도다. ท่านจึงว่าลูกเอ๋ยขอพระเจ้าทรงอำนวยพระพรแก่เจ้าเถิดคุณของเจ้าครั้งหลังนี้ก็ใหญ่ยิ่งกว่าครั้งก่อนด้วยว่าเจ้ามิได้ไปหาคนหนุ่มไม่ว่าจนหรือมั่งมี 내 딸아 두려워 말라. 내가 네 말대로 네게 다 행하리라. 네가 현숙한 여자인 줄 나의 성읍 백성이 다 아느니라. ลูกเอ๋ยเจ้าอย่ากลัวเลยสิ่งที่เจ้าขอร้องเราจะกระทำตามบรรดาผู้หลักผู้ใหญ่ของเมืองเราทราบดีอยู่ว่าเจ้าเป็นผู้หญิงที่ดี 참으로 나는 네 기업을 물을 자냐. 물을 자가 나보다 더 가까운 친족이 있으니
และก็เป็นความจริงด้วยที่ฉันเป็นญาติสนิทแต่ยังมีญาติอีกคนหนึ่งที่สนิทกว่าฉัน 이 밤에 여기서 머물러 아침에 그가 그 기업 물을 자의 책임을 네게 이행하려 하면 좋으니 그가 그 기업 물을 자의 책임을 행할 것이라. 만일 그가 기업 물을 자의 책임을 네게 이행코자 아니하면 여호와의 사심으로 맹세하노니 내가 기업 물을 자의 책임을 네게 행하리라. 아침까지 누울지니라. คืนนี้เจ้าจงค้างที่นี่ก่อนพรุ่งนี้เช้าถ้าเขาจะทำหน้าที่ญาติสนิทเพื่อเจ้าก็ดีแล้วให้เขาทำเถอะถ้าเขาไม่เต็มใจที่จะทำหน้าที่ญาติสนิทที่ถัดมาเพื่อเจ้าพระเจ้าทรงพระชนอยู่แน่ฉันใดฉันจะทำหน้าที่ญาติสนิทที่ถัดมาเพื่อเจ้าแน่ฉันนั้นจงนอนลงเถิดจนกว่าจะรุ่งเช้า 룻이 새벽까지 그 발치에 누웠다가 사람이 피차 알아보기 어려울 때에 일어났으니 보아스의 말에 여인이 타작마당에 들어온 것을 사람이 알지 못하여야 할 것이라 하였습니다. ดังนั้นนางจึงนอนอยู่ที่เท้าของท่านจนรุ่งเช้าแต่นางลุกขึ้นก่อนคนจะจำหน้ากันได้เพราะท่านคิดว่าอย่าให้ใครทราบว่ามีผู้หญิงมาที่ลานนวดข้าว 보아스가 이르되 네 겉옷을 가져다가 펴서 잡아라. 펴서 잡으니 보리를 6번 대어 룻에게 이어주고 성으로 돌아가니라. ท่านพูดว่าจงเอาผ้าคลุมที่เจ้าใช้อยู่นั้นคลี่ออกนางก็คลี่ผ้าคลุมออกท่านก็ตวงข้าวบาลี6 ธนานให้นางแบกไปแล้วก็เข้าไปในเมือง 룻이 시므에게 이르되 그가 가로되 내 딸아 어떻게 되었느냐. 룻이 그 사람의 자기에게 행한 것을 다 고하고 เมื่อนางมาถึงแม่ผัวจึงถามว่าลูกของแม่เอ๋ยเป็นอย่างไรบ้างแล้วนางก็เล่าตามที่ท่านได้กระทำต่อนางให้แม่ผัวฟัง 가로되 그가 내게 이 보리를 6번 대어 주며 이르기를 빈손으로 네 시므에게로 가지 말라 하더이다. ว่าท่านให้ข้าวบาลี6 ธนานนี้แก่ฉันท่านว่าเจ้าอย่ากลับไปหาแม่ผัวมือเปล่าเลย 이에 시므가 가로되 내 딸아 이 사건이 어떻게 되는 것을 알기까지 가만히 앉아 있어라. 그 사람이 오늘날 이 일을 성취하기 전에는 쉬지 아니하리라. แม่ผัวจึงว่าลูกของแม่เอ๋ยจงคอยอยู่ก่อนจนกว่าจะทราบว่าเรื่องจะลงเอยอย่างไรเพราะว่าท่านจะไม่หยุดเลยจนกว่าท่านจะจัดการเรื่องนี้ให้เสร็จในวันนี้ 전장을 다 읽었습니다. เราได้อ่านทั้งบทนะครับ 아마 이 내용을 여러분이 뭐 얼마 정도 파악을 하고 알고 계신지는 모르겠습니다만 ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทุกท่านเนี่ยรู้เรื่องพวกนี้มากน้อยแค่ไหนนะครับ 저는 성경에 많은 책이 있지만은 ในพระคัมภีร์มีเรื่องราวมากมายครับ 제가 그 성경책 중에 가장 좋아하고 또 이렇게 즐겁게 읽는 책이 룻기 성경이에요. แต่หนึ่งในพระคำที่ผมชอบแล้วก็อ่านบ่อยๆคือพระคำนางรูธค 어떻게 รับ 보면은 하나의 스토리처럼 들려지는 이야기인데 อ่านในมุมหนึ่งก็อาจจะเห็นเป็นเรื่องราวหนึ่ง 이 성경 룻기 안에서 저는 창세기부터 요한계시록까지 모든 말씀을 하나씩 만날 때가 있습니다. แต่หลายครั้งเมื่อผมอ่านพระคำนางรูธเนี่ยจะมีโอกาสได้พบพระคำของพระเจ้าที่อยู่ในปฐมกาลจนถึงวิวรณ์ทั้งหมดแต่ละอย่างทีละอย่าง 물론 모든 말씀에는 다 그렇게 기록이 되어 있습니다. แน่นอนว่าพระคำทุกข้อก็จะเชื่อมกันแบบนั้น 그걸 볼 만한 눈이나 들을 만한 귀가 없어서 แต่บางครั้งเราก็ไม่มีตาที่จะเห็นหรือหูที่จะได้ยิน 그 마음에 담겨져 있는 하나님 마음을 다 못 만나서 그렇지 หลายครั้งเป็นเพราะว่าเราอาจจะไม่ได้พบจิตใจของพระเจ้าที่อยู่ข้างในนั้นทั้งหมดแค่นั้นเอง 그걸 만나게 되면 그 세계 속에 우리 마음이 머무르게 되겠죠. แต่เมื่อเราได้พบจิตใจนั้นใจเรามันก็จะไปอยู่ตรงนั้นครับ 오늘 여러분과 함께 룻기 3장을 통해서 วันนี้ครับโดยผ่านทางพระคำนางรูธบทที่ 이 나오미가 룻에게 해줬던 말씀이 있는데 จะมีสิ่งที่นาโอมีได้พูดกับรูธเอาไว้ 거기 룻기 1장에 3장 1절에 기록된 내용입니다. ซึ่งเป็นเรื่องที่เขียนไว้ในบทที่3ข้อที่1นั่นเองครับ 여기 보면 강한 나오미의 의지가 기록되어 있습니다.
ตรงนี้เราจะเห็นว่ามีความตั้งใจของนาโอมีอย่างรุนแรง 뭐라고 이야기를 하냐면 ซึ่งเขาบอกว่า 나오미가 룻을 보고 이렇게 말을 했어요. เมื่อนาโอมีเห็นรูทก็บอกอย่างนี้ครับ 내가 너를 위하여라고 되어 있습니다. บอกว่าถ้าแม่จะหาที่พึ่งพักให้เจ้า 네가 너를 위해서 뭘 하라고 한 게 아니고 คือไม่ได้บอกว่าเธอต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อเธอ 그래서 내가는 나오미가 룻을 위하여 그 말이죠. แต่ในนี้บอกว่าแม่จะทำเพื่อเธอ 자, 이 시어머니 나오미가 룻을 위하여라고 말을 했습니다. คือคุณแม่สามีคือนาโอมีได้บอกว่าเขาจะทำเพื่อรูท 첫 번째가 อย่างแรกก็คือ 안식할 곳을 구한다고 얘기를 했고요. จะหาที่พึ่งพักให้กับเจ้า 두 번째가 อย่างที่สอง 너를 복되게 해야 된다라고 말을 합니다. เพื่อเจ้าจะได้มีความสุข 이게 나오미의 강한 의지예요. นี่คือความตั้งใจของนาโอ 근데 มี 실제 여기 나오미가 머물러 있는 형편을 보면 แต่ถ้าเรามองสถานการณ์ของนาโอมีณตอนนั้น 아무것도 없어요. นาโอมีเขาไม่มีอะไรเลย 남편도 죽고 없지요. สามีเขาก็เสียชีวิตตายไปแล้ว 도와줄 ครับ 자식도 없지요. แล้วก็ไม่มีลูกๆที่จะมาช่วยอะไร 그것도 모압의 여자 가부 하나 데리고 들어와 가지고 แล้วก็เพียงแค่พาหญิงชาวโมอับหญิงไม้คนหนึ่งมา 늙은 가부 젊은 가부 มีแต่หญิงไม้แก่กับหญิงไม้สาว 오갈 데 없는 정말 거지 같은 두 여잔데 เป็นสองคนที่ไม่มีที่ไปไม่มีที่มาแล้วเป็นเหมือนขอทาน 근데 지금 시어머니 나오미가 며느리 누세에게 뭐라고 말하냐면 แต่จะเห็นว่านาโอมีแม่สามีบอกกับรูทซึ่งเป็นลูกสะใภ้ว่า 내가 너를 위하여 안식할 곳을 구해 주겠다. เราจะหาที่พึ่งพักให้เจ้าเพื่อเจ้า 복되게 할게. เพื่อเจ้าจะได้เป็นสุขไง 과연 이게 가능할까? เอ๊ะมันเป็นไปได้เหรอ 하다못해 방콕 시장이 와서 그러면 아 그렇구나 하고 이해를 하겠지요. คือถ้าสมมติว่าเป็นผู้ว่ากรุงเทพหรือใครตำแหน่งสูงมาบอกอย่างนั้นเรายังพอเข้าใจได้ว่าเขาจะทำให้เรา 근데 지금 나오미는 가진 게 아무것도 없어요. แต่สภาพของนาโอมีตอนนั้นเนี่ยเขาไม่มีอะไรเลย 집도 없어요. ไม่มีบ้านด้วยซ้ 먹을 것도 ำไม่มี 없어요. อาหารจะกิน 그나마 누시 보리삭 주워 오면 그거 갖고 먹고 사는 거예요. มีแค่รูทไปเก็บข้าวตกไปกินอยู่ด้วยสิ่งนั้น 아마 계속 혼자 보리삭 주워온 거 먹고 놀다 보니까 미안해서 그러는가? หรือว่าเป็นเพราะเรากินนอนอยู่บ้านคนเรื่อยๆก็เลยรู้สึกผิดก็เลยพูดอย่างนี้เฉย 이 나오미에게 갖고 있는 형편을 놓고 보면 ๆถ้ามองจากสถานการณ์ที่นาโอมีตอนนั้น 룻을 위해 복되게 해준다 이 말처럼 너무 안 맞는 말이에요. ที่เขาพูดว่าจะหาที่พึ่งพักให้ความสุขให้พรเนี่ยมันเป็นอะไรที่ไม่เข้ากันเลย 뭘 도와줄 만한 건덕지가 아무것도 없는 เพ 거예요. ราะว่านาโอมีเขาไม่มีเงื่อนไขอะไรที่จะช่วยเขาเลย 자, 이 사실을 한번 여러분 생각을 เรา 해보십시오. ลองคิดถึงความจริงตรงนี้ครับ 베들레헴을 떠나서 모압 땅에 10년 동안 살면서 คือเขาออกจากเบธเลเฮมไปอยู่ที่โมอับเป็นเวลา10 ปี 남편이 죽고 두 아들이 죽었어요. สามีก็ตายลูกทั้งสองก็ตาย 그리고 그들이 가지고 모든 걸 다 허비했어요. แล้วเขาก็ผลาญทุกอย่างที่เขามีที่นั่นหมดแล้ว 그들이 떠날 때 풍족하게 떠났다고 되어 있습니다. ในพระคัมภีร์บอกว่าตอนเขาออกไปด้วยมีครบบริบูร 그런데 ณ์ 그걸 다 허비했다고 되어 แต่เขา 있고요. ก็ได้ผลาญจนหมดแล้ว 그 때문에 엄청 결험을 많이 แล้วเขาก็ทุกข์ 겪었고 ทรมานเยอะมาก 하나님 그걸 다 버리게 และ 만들었어요. สุดท้ายพระเจ้าก็ให้เขาได้ทิ้งทุกอย่างทั้งหมด 하나도 가지고 올라온 게 싹 다 비웃고 คือมาโดยที่ไม่มีอะไรกลับมาไม่เหลืออะไร 그도 เลย 엄청 많은 어려움을 겪고 결험을 겪었어요. เขาต้องเจอกับความทุกข์ทรมานทุกข์ยากขมขื่นเยอะ 진짜 입은 옷 하나 그대로 올라온 것밖에 없어요. มีเพียงแค่เสื้อผ้าตัวหนึ่งติดตัวมา 그런데 이 나오미가 룻에게 뭐라고 말하냐면 แต่ว่านาโอมีกลับบอกกับรูทว่า 내가 너를 안식할 곳을 구해서 내가 너를 복되게 해야 되겠다. เราจะหาที่พึ่งพักให้เจ้าเพื่อเจ้าจะเป็นสุข 말은 참 고맙지만요. โอ้โหประโยคนี้คำพูดเนี่ยโอเคดีขอบ 가능성이 คุณ 있는 말이 아니에요. แต่มันเป็นประโยคที่เป็นไปไม่ได้ 그죠? ใช่หรือเปล่าครับ 맞아요, 맞아요. ถูกต้องนะครับ 예. 제가 구미라는 도시에서 사역을 하고 있을 때였습니다. ครั้งหนึ่งผมไปรับใช้อยู่ในเมืองที่ชื่อว่าคูมีครับ 구미로 이동해서 한 몇 달이 지난 것 같아요. พอย้ายไปอยู่ที่นั่นได้ไม่กี่เดือน 날 부인해 왔던 자매님이 저한테
วันหนึ่งก็มีซิสเตอร์คนหนึ่งครับ 목사님 오늘 오후에 저희 집에 한번 오십시오. เขาบอกกับผมว่าอาจารย์วันนี้ช่วงบ่ายมาเยี่ยมบ้านได้ไหมคะ 가지요. อ๋อได้ครับ 뭔일 있습니까? มีอะไรหรือเปล่าครับ ผมก็ถาม 자매님 제 딸이 링컨 학교를 다니다가 อาจารย์ครับคือลูกสาวของฉัน 몸이 안 좋으면 집에 와 있다는 거예요. ไปเรียนโรงเรียนลิงคอล์นแต่ช่วงเนี้ยป่วยเขาก็เลยกลับมาอยู่บ้าน 무슨 몸이 안 좋은데요? ผมก็ถามว่ามีอะไรครับป่วยอะไรหรือเปล่าครับ 자꾸 다리에서 마비가 생겨가지고 걷지도 못하고 감각이 없어집니다. เขาก็บอกว่าตอนเนี้ยขาเขาเริ่มรู้สึกชาแล้วก็เริ่มไม่มีประสาทสัมผัสรู้สึกอะไรไม่ได้แล้วเริ่มเดินไม่ไหวค่ะ 처음에는 발가락이 그러더니만은 ตอนแรกเริ่มจากนิ้วเท้า 시간이 지나면 발이 พอ 그러고 เวลาผ่านไปเป็นทั้ง 이제 ขา 발목을 올라와서 เป็นทั้งเท้าแล้วเป็นที่ข้อเท้า 장단지를 넘어서 แล้วขึ้นมาถึงน่อง 무릎에까지 왔습니다. แล้วขึ้นมาถึงเข่าแล้ว 얼마나 됐어요? 물어봤어요. อ้าวเป็นนานเท่าไหร่แล้วครับ 링컨 학교 가서 얼마 안 있다 뭐 지금까지 그런데요. ก็ไปอยู่โรงเรียนลิงคอล์นได้ไม่นานสักพักเขาก็เริ่มเป็นจนถึงตอน 지금 นี้ 몇 학년인데요? อ้าวแล้วเป็นแล้วจนถึงเมื่อไหร่จนนานเท่าไหร่ 2학년이에요. เขาบอกว่าตอนนี้อยู่ม 제가 이제 5 그 2학년 2학기 될 때 제가 갔단 말입니다. คือผมเนี่ยไปตอนที่เขาเรียนกันอยู่ประมาณเทอม2ครับ 그래 이제 집에를 갔죠. ผมก็เลยไปเยี่ยมเขา 자매님 같이 이제 제 차를 가지고 ผมก็ไปกับซิสเตอร์นั่งรถเขาไป 갔는데 집에 학생이 있는 거예요. ไปถึงก็ไปเจอนักเรียนคนนั้นอยู่ที่นั่น 굉장히 얼굴은 해맑았어요. ซึ่งใบหน้าเขาก็ดูยังสดใส 그래 이제 이야기를 하다가 같이 나하고 자매님 마주 앉고 เราก็นั่งคุยกันก็มีซิสเตอร์นั่งอยู่ตรงข้าม 내 옆에 내 아내가 앉아 있고 ข้างๆผมก็ภรรยาผม 수연이가 그 자매님 옆에 앉아 있었어요. แล้วก็เด็กนักเรียนคนนั้นที่ชื่อซูยอน 네 เนี่ยนั่ง 명이 อยู่ตรงนั้น 이렇게 이제 둘러 앉아 있는데 4 คนเรานั่งอยู่ด้วยกัน 제가 이 믿어지지 않는 거예요. 표정을 보니까 ดูจากสีหน้าเขาผมไม่อยากจะเชื่อ 전혀 환자 같지가 않아요. เพราะดูจากสีหน้าไม่เหมือนคนป่วยเลย 전혀 다리가 마비가 온 것처럼 안 보여요. แล้วดูจากภายนอกก็ดูไม่เหมือนเป็นคนที่มีอัมพาต 저는 그러니까 호기심이 되게 많아요. ผมก็จะมีเป็นคนขี้สง 그거 สัย 믿으면 되는데 จริงๆก็แค่เชื่อตามที่เขาบอก 이거 진짜일까? แต่ผมก็สงสัยว่าจริงเหรอ 그래서 확인을 좀 해보고 ผ 싶었어요. มก็เลยอยากเช็ค 그 이제 그 수인한테 대화를 걸었어요. ผมจึงลองพยายามคุยกับสุยอน 막 이야기를 하면서 คุยกับเขาเรื่อย 제가 이제 손을 딱 무릎에도 얹었어요. ๆ เสร็จแล้วผมก็เอามือผมไปวางที่เข่าของเขา 수연아, แล้วก็ถามสุยอน 목사가 지금 뭐 하고 있냐 รู้ไหม 물었어요. อาจารย์กำลังทำอะไรอยู่ 목사님 저하고 지금 대화하고 있잖아요. อ๋ออาจารย์กำลังคุยกับหนูอยู่ค่ะ 아니거든. เปล่านะ 제가 내가 지금 뭘 하고 있거든. ดูดีๆ ฉันทำอะไรอยู่ 에이 목사님 거짓말하지 마세요. อาจารย์พูดอะไรคะโกหกเหรอคะ 저하고 지금 대화하고 있잖아요. ก็คุยกับหนูอยู่ไม่ใช่เหรอคะ 목사님 눈은 저를 쳐다보고 나도 목사님 눈 쳐다보고 있는데요. อาจารย์ก็มองฉันอยู่ แล้วฉันก็มองอาจารย์แล้วคุยกันอยู่ 아니 내가 지금 뭘 하고 있어. เปล่ามันมีอีกอย่างหนึ่งที่ฉันกำลังทำอยู่ 에이 거짓말하지 마세요. อาจารย์พูดอะไรคะ 진짜야. จริงนะ 내 손이 네 다리 위에 얹어 ดู 있거든. สิมือฉันตอนนี้อยู่ที่เข่าเธอ 거짓말하지 마세요. จริงเหรอคะโกหกหรือเปล่า 목사님이 언제 내 다리 위에 손을 얹었어요? อาจารย์เอามือมาแตะตอนไหนคะ 진짜라니까. จริง 그 내가 심각해지는 거예요. ๆ ผมก็เลยเริ่มรู้ถึงความตึงเครียดแล้ว 이게 진짜야. โอ้นี่จริงเหรอเนี่ย 헷갈려요. ผมก็เริ่มสับสนว่าจริงเหรอ 모르겠다. ผมก็ไม่รู้ละ 손톱 요 엄지 딱 2개를 가지고 딱 그 무릎에 살을 꼬집어 ผม 버렸어요. ก็เลยลองเอานิ้วผมเนี่ยแหละกับเล็บเนี่ยหยิกตรงเข่าดูนิดหนึ่ง 수연아, แล้วก็ถามสุยอน 내가 뭐 하는지 알아? รู้ไหมอาจารย์ทำอะไรไปเมื่อกี้ 아 지금 대화하고 있잖아요. อาจารย์ก็คุยกับหนูอยู่ไงคะ 아니거든. ไม่ใช่ 거짓말 그만하세요. อาจารย์หยุดโม้ได้แล้ว 진짜라니까. จริง 그래 막 ๆ ผมก็เลยลองหยิกแรงขึ้นครับ 목사님 인상을 왜 쓰세요? 그러더라고. แล้วเขาก็ถามอาจารย์คิ้วขมวดทำไมคะ 내가 네 다리 꼬집었거든. ผมก็บอกว่า
ก็ฉันหยิกเข่าเธออยู่นะ 인상만 좋지 안 꼬집었잖아요. จริงเหรอคะอาจารย์หยิกตอนไหนคะ 진짜라니까 이거. จริง 네 다리 한번 쳐다봐. ๆเธอมองดูสิมอง 피나네. เขามองไปแล้วก็เอ้าเลือดออกด้วยอาจารย์ 피가 왜 나요 목사님? 그러더라. เฮ้ยทำไมเลือดออกอ่ะ 야 내가 네 다리 꼬집었다 그랬잖아. เอ้าก็เมื่อกี้ฉันไปหยิกเธออะ 안 꼬집었잖아요. อาจารย์หยิกเหรอครับ 봐 꼬집은 자국 ก็เห็น 있잖아. ไหมล่ะรอยนั่นน่ะ 엄마한테 물어봐. เธอถามแม่เธอดูสิ 엄마 진짜야? แม่จริงเหรอ 그래 목사님이 처음에 네 다리 위에 손 얹었고 ใช่เมื่อกี้แม่ก็เห็นอาจารย์วางตรงหัว 그 다음에 เข่า 네 다리 꼬집은 거야. เสร็จแล้วอาจารย์อย่าหยิก 그러다가 네가 아니다 그러니까 세게 꼬집어가지고 피나는 거야. พอเธอบอกว่าไม่ใช่เนี่ยอาจารย์หยิกแรงเลยก็เลยเลือดออกเนี่ย 내가 물었어요. ผมก็เลยถามว่า 안 아프냐 물으니까 ผมถามเขาว่าไม่เจ็บเหรอ 감각이 없는 거예요. เขาไม่รู้สึกเลยครับ 그럼 아프겠어 안 ถ้า 아프겠어요? อย่างนี้เขาเจ็บไหมครับ 하나도 안 ไม่ 아프대요. เจ็บเลย 마음이 굉장히 힘들었어요 제가요. ตอนนั้นผมรู้สึกลำบากใจมากเล 야 ย 이거 ครับ 어떡하냐. ผมต้องทำยังไงต่อ 진짜 마비가 와서 이제 위로 계속 치고 올라오는데 เพราะว่ามันเป็นอัมพาตขึ้นมาทีละนิดครับ ขึ้นมาจะครึ่งตัวขึ้นมาเรื่อย 2년이 넘도록 그 아이를 데리고 수많은 병원을 다녔어요. ๆเขาบอกว่าเคยพาพาเด็กคนนี้ไปโรงพยาบาลหลายที่มาก 근데 뭐 어디 가면은 어떤 의사가 용하더라 하면 데려가서 막 약 먹이고 치료하고 ไปที่หนึ่งหมอเขาก็ให้ยามาแล้วรักษาอย่างโน้นอย่างนี้มีหลายวิ 또 ธี 침도 맞고 มีทั้งฝังเข็ม 두드려 맞기도 하고 มีทั้งพาไปฝากไว้ 그래 가서 한 시간 2시간 막 하고 나면 조금 더 좋아지는가 봐. ทำแบบนั้นชั่วโมง2 ชั่วโมงอาการก็จะดีขึ้นนิดหน่อย 그러고 좀 이따 며칠 있으면 또 แต่ 원점으로 ผ่านไปไม่ 돌아가는 กี่วันมันก็จะกลับมาจุดเดิม 그런 식으로 그때 마산에 있는 링컨 학교를 다녔는데 ตอนนั้นเขาเรียนอยู่ที่โรงเรียนลิงคอล์นที่เมืองมาซาน 마산, 울산, 부산 이 도시를 다 다니면서 치료를 다 ซึ่ง 했어요. เขาก็ไปทั้งมาซานหรืออุลซานแล้วก็ไปที่อื่นๆอีกหลายเมืองเพื่อไปรักษาครับ 그리고 이제 그것도 모자라 대구까지 갔다가 แล้วไปถึงเมืองเทกู 그럼 내가 갔을 때 이제 그 동네 다 다녀도 안 되니까 구미에 어디 아주 용한 사람한테서 올라온 거예요 데리고. ตอนที่ผมไปอยู่ที่นั่นเนี่ยพอเขาไปหลายที่มันไม่ได้แล้วเขาก็เลยพากลับมาอยู่ที่เมืองคูมี 수현이 엄마 뭐라 그러냐면은 ตอนนั้นคุณแม่สุยอนบอกว่า 목사님 이틀 후에 구미에 그 의원을 만나러 가기로 했습니다. อาจารย์คะอีก2 วันเรานัดจะไปเจอกับหมอท่านหนึ่ง 날 보고 ค่ะ 기도를 해달라 อา 하더라고요. จารย์ช่วยอธิษฐานเผื่อเราหน่อย 이거는 이런 일이 이렇게 해야 되는 게 아니고 ครั้งนี้เนี่ยไม่อยากให้มันเป็นแบบนี้ 자매님 แบบเดิมผมก็บอกซิสเตอร์ 이 수연이 몸에 다리에 마비가 오는 원인이 뭔지를 압니까 물어봤어요. ซิสเตอร์รู้หรือยังว่าสาเหตุที่มีอัมพาตแบบนี้ขึ้นมาจากนิ้วเท้าเรื่อยๆเนี่ยเป็นเพราะอะไร 아무도 그 얘기는 안 해준대요. เขาบอกไม่มีหมอคนไหนบอกเลยค่ะ 왜 이 아이 다리가 마비가 되어서 감각이 없는지 ไม่บอกเลยว่าทำไมขามันเริ่มชาแล้วมันไม่มีความรู้สึก 그리고 이게 왜 계속 이제 위로 계속 올라오는지 แล้วทำไมมันลามขึ้นมาด้านบนเรื่อย 내가 가만 생각해 보니까 ๆ ผมเนี่ยคิดดูในตอน 자 นั้น 무릎에까지 왔던 이 감각이 죽은 게 คือที่ประสาทสัมผัสมันเริ่มตายจนถึงขา 여기서 멈추는 계속 위로 올라오게 되면 ถ้ามันไม่หยุดตรงนี้แล้วมันขึ้นมาเรื่อย 나중에 두 다리가 다 못 쓰게 ๆ 되잖아요. ตอนหลังเนี่ยทั้ง2 ขาก็จะใช้ 그럼 ไม่ 이게 ได้ 위로 올라오면 แล้วถ้ามันลามขึ้นมาข้างบนอีก 이게 뭐 사람이 아니잖아요. ก็ไม่เหมือนคนแล้วถ้าอย่างนั้น 그래서 자매님 이러지 말고 ผมจึงบอกกับซิสเตอร์ว่าอย่าทำอย่างนี้ 그 ครับ 병원에 가는 거 보류하시고 อย่าเพิ่งไปโรงพยาบาลนะ 요즘은 한국에 인터넷이 너무 잘 돼 있어 가지고 เดี๋ยวนี้เป็นสมัยที่มีอินเทอร์เน็ตดี 이 แล้ว 병의 정세를 가지고 인터넷 안에서 어떤 의사들과 상담을 하게 되면 มันจะมีระบบหนึ่งในอินเทอร์เน็ตที่เขาให้คำปรึกษากับ 이 หมอทางอินเทอร์เน็ตได้ 분야의 전문 의사와 연결이 되어서 상담을 받을 수 있을 แล้วเขา 겁니다. จะเชื่อมต่อให้กับหมอที่เชี่ยวชาญด้านนี้โดยเฉพาะและปรึกษากับเขาได้ 대한민국의 모든 병원이 다 인터넷에 올라와 있고 โรคทุกอย่างใน
เกาหลีใต้เนี่ยมันก็มีอยู่ในอินเทอร์เน็ต 그들이 갖고 있는 전문적인 의술에 대해서는 그 의사들이 다 올라와 있기 แล้วมันจะมี 때문에 รายชื่อของหมอที่เป็นผู้เชี่ยวชาญแต่ละด้านอยู่ในเน็ต 이 ด้วย 정세만 이야기를 해서 문의를 하면 เพียงแค่ลองไปถามเขาดูว่ามีอาการแบบนี้แบ 그 บนี้ 분야의 전문적인 의사를 연결시켜 줄 เดี๋ยวเขาจะ 겁니다. ให้เราได้รู้จักกับหมอที่เชี่ยวชาญด้าน 그래서 นี้เลย 그분에게 데리고 가서 꼭 한번 정확하게 점검을 검사를 해보십시오. ลองพาไปหาเขาแล้วตรวจให้ชัดเจนไปเลยว่ามันเป็นเพราะอะไร 변명을 알아야 고치든지 말든지 할 거 เราจะต้องรู้สา 아닙니까? เหตุโรคก่อนจะรักษาหรือไม่รักษาก็ดูอีกที 이렇게 한번 데려가면 병원비 얼마나 들어요? ไป 물어보니까 โรงพยาบาลครั้งหนึ่งแบบเนี้ยเสียค่ารักษาเท่าไหร่ครับ 많으면 200만 원, 적게 되면 100만 원 든대요. เขาบอกว่าถ้าเยอะหน่อยเนี่ยก็ใช้ประมาณสัก 60,000 บาทอะไรอ 그 ย่างเงี้ยนะครับ 남편이 한 달 벌어가지고 다 집어넣고도 모자라는 거예요. คือสามีเนี่ยทำงานทั้งเดือนแล้วใช้เงินกับตรงนั้นก็หมดแล้ว 그래서 ครับ 뭘 แล้วไม่พอ 하겠어요 ด้วย 제가. 하지 말고 하지 ผมก็เลยบอกว่า 못하게 อย่า 하고 เพิ่งไปทำอย่างนั้น 인터넷에서 알아보라 그랬어요. แล้วก็บอกให้ไปเช็คในอินเทอร์เน็ต 그래서 그 오빠가 있는데 그 오빠가 인터넷을 다 가서 다 알아본 ซึ่งเขา 거예요. ก็จะมีพี่ชายเนี่ยก็เป็นคนไปดูในเน็ตแล้วทำให้ 며칠 지났는데 พอผ่านไปหลายวัน 연락이 왔어요. ก็ติดต่อมาครับ 목사님, อาจารย์คะ 이 분야의 전문 의사가 어떤 병원에 있다고 연락받았습니다. เราได้รับการติดต่อมาว่ามีหมอที่เชี่ยวชาญทางเกี่ยวกับเรื่องพวกเนี้ยอยู่ที่โรงพ 그분하고 ยาบาล 전화 นี้ 상담을 했습니다. แล้วก็มีโอกาสโทรศัพท์คุยกับเขาด้วย 이분이 이 아이를 데리고 올라오라고 합니다. เขาบอกให้เราพาเด็กคนนี้ขึ้นไปหา 그분이 상담하는 검사할 시간을 날짜를 다 정해놓고 แล้วเขาก็กำหนดวันที่จะมาตรวจให้แล้ว 내일 올라갑니다. แล้วพรุ่งนี้จะเป็นวันที่จะไป 내일 พบเขา 올라가서 이분하고 모레 그분이 검사를 해준다고 했습니다. เราไปเจอพรุ่งนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาจะตรวจให้ทั้งหมด 아 그러냐고 อ๋อเหรอครับ 다녀오시라고. งั้นก็ไปมา 근데 ครับ 전화기를 들고 기도를 해서 보냈어요. แล้วผมก็เลยอธิษฐานโดยผ่านทางสายโท 그런데 รศัพท์ 올라가서 이제 이분하고 그 다음날 검사를 했는데 หลังจากนั้นวันถัดมาเขาก็ขึ้นไปแล้วก็ไปตรวจที่โรงพยาบาล 자매한테 전화가 왔어요. ซิสเตอร์ก็โทรกลับมา 목사님 검사 다 끝났습니다. อาจารย์คะตรวจกันเรียบร้อยแล้วค่ะ 아 그래요. 뭐라고 그래요? 그러니까 อ๋อเหรอครับแล้วเขาว่ายังไงครับ 이 다리에 신경이 마비가 돼서 올라오는 거는 คือที่ขาเนี่ยมันเริ่มเป็นอัมพาตเรื่อยๆชาแล้วขึ้นมา 다리에 문제가 있어서 그런 게 아니고 มันไม่ได้มีปัญหาตรงขา 척추에 문제가 있는데 แต่มันมีปัญหาตรงกระดูกสันหลัง 이 척추 쪽으로 가고 있는 신경에 문제가 있어서 이런 일이 생겼답니다. แล้วเขาบอกว่าเกิดจากปัญหาที่มีเส้นประสาทจากกระดูกสันหลังลงไปเนี่ย 그게 ตรง 무슨 นี้ 문제인데요? ผมก็ถามว่าแล้วมันมีปัญหาอะไรครับ 의사가 이야기하기로는 หมอเขาบอกว่า 그 신경에 지나가는 부분에 어떤 상처가 나서면서 딱정이가 있어가지고 คือตรงที่ผ่านเส้นประสาทผ่านเนี่ยมันมีแผลเกิดขึ้น แล้วมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆ เป็นสะเก็ดเกิดขึ้นตรงนั้น 이 딱정이가 신경을 지금 누르고 있으니까 แล้วสะเก็ดที่เกิดขึ้นตรงนั้นเนี่ยมันกดทับเส้นประสาท 그래서 거기 지금 다리에 신경이 마비가 돼서 올라오고 있는 중이랍니다. มันจึงเริ่มทำให้ปลายนิ้วเท้าเนี่ยมันเริ่มชาแล้วมันก็ลามขึ้นมาเรื่อย 그러면 그거 딱정이 띠내면 되겠네. ๆ ผมก็เลยบอกว่าอ้าวถ้าอย่างนั้นก็เอาสะเก็ดออกก็จบแล้วสิ 목사님 띠내면 된대요. เขาบอกอ๋อค่ะหมอบอกว่าได้ 잘 ค่ะ 됐습니다. ผมก็บอกอ๋อก็ดีนะครับ 근데요, แต่ว่าอาจารย์ 목사님 อาจารย์คะ 문제가 있어요. 그래요. แต่มันมีปัญหา 무슨 문제? ปัญหาอะไรครับ 딱정이 한 개가 아니고 เขาบอกสะเก็ดไม่ได้แค่สะเก็ดเดียว 수십 개가 있대요. มีเป็น10เลยครับ 에? ฮะ 그래 많아요? เยอะขนาดนั้นเลย 그게 다 어디 있는데요? แล้วมันไปอยู่ตรงไหนครับ 이 목 뒤에서부터 꼬리뼈까지 내려간 이 등골 속에 신경이 이렇게 있는데 คือมันจะมีเส้นประสาทตั้งแต่ตรงคอเราเนี่ยครับลงไปจนถึง 그 ตรงก้น 신경에 นะครับ 쭉 딱정이가 있대요. บอกว่าตลอดทางเนี่ยมันจะมีสะเก็ดเป็นทางเรื่อย 그럼 어떻게 해야 되는데? ๆ แล้วผมก็ถามว่าอ้าวแล้วทำไงอ่ะ 전신 마비를 해가지고 ก็บอกว่าจะต้องทำการฉีดยาชาทั้งตัว 이렇게 엎어놓고 ก็เอาไปคว่ 쫙 칼로 찢어가지고 ำเสร็จแล้วก็ผ่าด้วยมีด 쫙 벌려놓고 เสร็จแล้วเปิด 핀셋으로 다
떼내야 เสร็จ 된다. แล้วจะต้องคีบออกมาทีละอัน 뭐 떼내면 되지 뭐. ผมก็คิดงั้นก็ต้องเอาออกสิ 그러니까 근데 목사님 เขาก็บอกอีกว่าอาจาร 이게 ย์คะ 굉장히 예민한 곳이래요. แต่เขาบอกว่าส่วนนี้อันตรายมากครับ 핀셋을 가지고 딱정이를 딱 찍다가 자칫 잘못하면 เขาบอกว่าถ้าเขาเอาครีมหนีบขึ้นมาแล้วถ้าพลาดนิดหน่อย 딱정이면 찝어야 되는데 신경을 딱 건드리는 순간에 คือปกติมันจะต้องคีบแค่เกล็ดขึ้นมาแต่ว่าสะเก็ดขึ้นมาแต่ถ้าหากว่าไปโดนส่วนอื่นนิดหน่อยเนี่ย 평생 불구자로 살아야 되는 มี 경우가 โอกาส 생긴다. ที่จะเป็นพิการตลอดชีวิตค่ะ 허리를 못 쓸 수도 있고 ก็อาจจะใช้เอวไม่ได้เลย 평생 휠체어를 타야 되는 경우도 있고 หมายความว่าจะต้องนั่งวีลแชร์ทั้งชีวิต 평생 안전뱅이로 살아야 될 경우도 ก็คง 있고 บางคนเป็นง่อยทั้งชีวิตก็มีค่ะ 그 말인데 너무 이제 끔찍스러운 พอ 거예요. ได้ยินอย่างนั้นปุ๊บผมเองก็เสียวสันหลังวาบเลยครับ 내 마음이 막 걱정이 되는 ผม 거예요. ก็เริ่มกังวล 그 내가 자매님은 그러면 ผมก็เลยบอกว่าซิสเตอร์ถ้าอย่างนั้น 이 아이를 이렇게 수술을 해서 ก็ต้องผ่าตัดใช่ไหมครับ 낳을 수 있는 확률이 얼마나 되는지 한번 ลอง 물어보라고 ถาม 했어요. เขาดูก่อนว่าถ้าผ่าตัดแล้วมีโอกาสหายกี่เปอร์เซ็นต์ 그러면서 이제 그 옆에 의사가 있었던 거예요. แล้วตอนนั้นก็มีหมออยู่แถวนั้นครับ 뭐라 하느냐면 ก็บอกว่า 17%인가 27% 그건 잘 모르겠어요. เขาบอกว่าประมาณ 17-20% 그러면 거의 확률이 없더라고요. ซึ่งหมายความว่าโอกาสต่ำมากครับ 뭐야? ผมก็คิดอะไรเนี่ย 근데 수술을 하자고 해? แล้วชวนเราผ่าตัดเหรอ 그래서 다시 한번 물어보라 ผม 했어요. ก็เลยบอกให้ลองถามใหม่ 이 병원에 이 이제 그분이 근위자인데 คือเขาเนี่ยเป็นคนที่มีตำแหน่งและมีอำนาจตัดสินใจในโรงพยา 한국에서 บาล 정말 유명한 แล้ว 병원이었어요. เป็นต้องบอกว่าเป็นโรงพยาบาลที่มีชื่อมากในเกาหลี 이런 ครับ 환자를 수술을 해서 เขาเนี่ยเป็นคนที่ผ่าตัดคนที่เป็นเคสแบบนี้ 이 병원에서 이런 환자가 낯선 사례가 있는가 물어보라 했어요. ผมก็เลยถามว่ามีใครที่เคยเป็นเคสแบบนี้ แล้วรักษาหมอคนนี้รักษาแล้วเคยหายไหมให้ไปถาม 수술을 하긴 했는데 나은 사람이 없대요. เขาบอกว่าที่ผ่านมาเคยผ่าแต่ยังไม่มีใครที่เคยหาย 그러면 100% 결국 수술하다 병신이 되거나 뭐 문제가 있었던 얘기잖아. อ้าวหมายความว่าเคยผ่าแต่เคยมีปัญหาคือเขาอาจจะเป็นพิการไปแล้วทั้งชีวิตตอนนี้ใช่ไหม 제가 ค 그 รับ 말을 듣고 갑자기 내가 이상한 말이 튀어나왔어요. ผมได้ยินอย่างนั้นปุ๊บอยู่ดีๆ ผมก็เกิดความคิดแปลกขึ้นมา 이러면 안 돼요. 앞으로 그러지 마세요. 이? ผมไม่ควรเป็นอย่างนี้นะครับไม่ควรเป็นอย่างนี้ 자매님 แต่ผมบอกซิส 내 เตอ 말 ร์ 잘 들으십시오. ฟังผมดีๆนะ 예, 목사님. ค่ะอาจารย์ 인간이 할 수 있는 일이 여기까지입니다. แสดงว่าสิ่งที่มนุษย์ทำได้มันจนถึงตรงนี้ 내가 그 말을 왜 했는지 모르겠어요. ผมก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นผมพูดอย่างนี้ทำไมนะครับ 인간은 할 수 있는 여기까지입니다. แต่ผมบอกกับเขาว่านี่แสดงว่ามนุษย์ทำได้แค่นี้ 이 병이 왜 생기는지 원인을 찾아주고 เขาหาได้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไร 그들이 할 수 있는 거는 수술을 해서 처리하자고 하는 건데 แล้วสิ่งที่พวกเขาบอกว่าทำได้ก็คือเขาจะผ่าตัดและจัดการเรื่องนี้ให้เสร็จ 지금부터는 하나님이 수연이한테 일을 해야 됩니다. แสดงว่าตั้งแต่ตอนนี้ไปต้องเป็นพระเจ้าที่ทำงานกับโซยอน 내가 아버지라면 ถ้าผมเป็นพ่อเขา 나 같으면 ถ้าเป็นผม 나는 수술하지 않습니다. ผมคงจะไม่ผ่า 나는 내가 아버지라면 내 딸을 데려다 놓고 ถ้าผมเป็นพ่อเขาผมมีลูกสาวแบบนี้ 하나님 앞에 단판을 짓겠습니다. ผมจะขอตัวกับพระเจ้า 인간은 병명을 찾아줄 수는 있지만은 มนุษย์อาจจะหาสาเหตุต้นเหตุให้ 이 ได้ 아이를 치료할 수 없습니다. แต่เขารักษาให้ไม่ได้ 이 병원에서 한 명도 살려본 적이 없고 โรงพยาบาลนี้ไม่เคยได้ช่วยรอดสักคนเลย 지금 현재도 이 아이를 수술하면 17%밖에 가능이 없다 하는데 แล้วเขาบอกเองว่ามีโอกาสแค่ 17% 그러면서 수술하자는 게 뭡니까? แล้วเขายังชวนผ่าตัดอีกเหรอ 이제 ครับ 안 되는 아이 그들이 인상 시험하려고 도구로 쓰려고 하는 거 แสดงว่าเขา 아닙니까? แค่อยากจะลองอยากจะเป็นเหมือนกับเป็นสิ่งที่เขาจะได้มีประสบการณ์และเป็นวิจัยไม่ใช่เหรอครับ 자매님 내 얘기 잘 들으십시오. ผมก็เลยบอกว่าซิสเตอร์ฟังผมดีๆ 형제님하고 의논해서 ปรึกษากับสามีของคุณ 수술을 하든지 ว่าจะผ่าตัด 주님 앞에 단판을 หรือ 짓든지 จะเอาตกลงกับพระ 두 เจ้า 분이 의논해서 하세요. 내가. สองคนปรึกษากันเอง 예 하고 전화 เขาก็ 끊고 บอกค่ะระหว่าง 그리고 สาย 이제 시간이 좀 지났어요. เวลาก็ผ่านไปครับ 한 30분 40분 지난 것 ประ 같은데 มาณ 30-40 นาที 전화 벨이 울렸어요.
และโทรศัพท์ก็ดั 오늘 ง 자매 이름이 뜨는 거예요. ก็เห็นชื่อของซิสเตอร์ขึ้นมา 받았죠? ผมก็รับสาย 목사님, อาจารย์คะ 아 왜요? มีอะไรครับ 어떻게 의논했어요? 그러더라고요. ปรึกษากันได้ความว่ายังไงค 네, รับ 우리 내려갑니다. อ๋อ 그러더라고요. อาจารย์เรากำลังเดินทางกลับไปครับ 왜? ฮะว่าไงนะ 왜 내려와요? เอากลับแล้วเหรอครับ 목사님 수술 안 한다 했잖아요. ก็อาจารย์บอกว่าอาจารย์ไม่ผ่า 아, 나 같으면 안 한다 했지. ผมแค่บอกว่าถ้าเป็นผมไม่ 내가 ผ่า 안 한다 그런 게 아니잖아요. ผมไม่ได้บอกว่าอย่าผ่า 아, 그 말이 그 말이지. อ๋ออาจารย์พูดอย่างนั้นก็แปลว่าอย่างนั้น 우리 แหละ 둘이 의논했는데 เราปรึกษากันแล้ว 목사님 마음 따라 수술 안 하기로 เรา 하고요. ตกลงกันว่าตามใจอาจารย์เราไม่ผ่า 지금 수연이 데리고 가고 있는 เรา 중이에요. กำลังพาสุยนต์ลงไปค่ะ 그 말이 무슨 말이에요? แปลว่าอะไรครับ 수연이 데리고 내려온다는 거예요. พาสุยนต์ลงมา 날 보고 책임지란 말이잖아요. แสดงว่าจะให้ผมรับผิดชอบงั้นเหรอ 와 미치겠대요. ผมฟังปุ๊บผมเหมือนจะบ้า 전화를 끊고 놨는데 ผมวางสายเสร็จ 얼마나 여기서 뭐 소리가 เสียง 올라오는지. ข้างในมันออกมาเต็มเลยครับ 야 이 미친놈아. ผมคิดในใจไอ้บ้า 네 새끼야. ลูกแกนี่ 네가 왜 수술 안 한다 그래. แล้วทำไมบอกว่าถ้าเป็นเธอ 네 ไม่ 말 พา 듣고 수술 안 하고 지금 데리고 내려오잖아. เนี่ยเห็นไหมเธอไปพูดอย่างนั้นฟังเธอแล้วเขาก็เลยพาลงมาอย่าง 그래 นี้ 기도 한자 치자. โอเค สมมุติว่าอธิษฐาน 그래 เพื่อเขา 금식도 하고 สมมุติว่าเราอด 하니까 อาหาร 막 울부짖고. แล้วร้องไห้กับพระเจ้า 근데 안 났으면 แล้วถ้าเขา 어떡할래? ไม่หายเราทำยังไง 안 났으면 어떡할 ถ้าไม่ 거야? หายทำยังไง 그러면 수연이 아버지 엄마가 널 보고 뭐라 แล้วพ่อ 그러겠어? แม่สุยอนจะบอกกับเธอว่าอะไร 저 병신 같은 목사 새끼 말 듣고 내가 데리고 เพราะ 와가지고 ว่าฉันเชื่อไอ้อาจารย์บ้าบอคนเนี้ยแหละ 내 딸 병신 됐다. ลูกฉันเลยพิการ 야 이 목사 새끼 이리 와봐. ไอ้อาจารย์คนนั้นมานี่ 그러 막 소리가 올라오는 거예요. เสียงเหล่านี้มันเริ่มขึ้นมาในใจ 와 미치겠더라고요. ผมก็เหมือนจะบ้าเลยครับ 그 싸움이 계속 되는데 แล้วมันเกิดการต่อสู้ข้างในใจผมเรื่อย 성경을 펴었어요. ๆผมก็เปิดพระคัมภีร์ 그때 제가 그 자매에게 수술 안 한다 하면서 해줬던 말씀이 있었어요. ตอนนั้นเนี่ยตอนที่ผมบอกว่าถ้าเป็นผมไม่ผ่าเนี่ยผมมีสิ่งหนึ่งที่ผมคิดครับ 예레미야 29장 11절에서 14절 말씀. คือเป็นข้อพระคำจากเยเรมีบทที่ 29 ข้อที่ 11 ถึง 한번 14 찾아봐 เราล 드릴게요. องเปิดดูสักนิดหนึ่งนะครับ 같이 한번 봅시다. ลองดูด้วยกันนะครับ 예레미야 29장 เยเรมีบทที่ 29 นะครับ 한번 찾아보십시오. 11절 14절까지입니다. ข้อที่ 11 จนถึงข้อที่ 자, 읽겠습니다. 14 จะอ่านนะครับ 나 여호와가 말하노라 너희를 향한 나의 생각을 내가 아나니 재앙이 아니라 곧 평안이요 너희 장래의 소망을 주려 하는 생각이라. พระเจ้าตรัสว่าเพราะเรารู้แผนงานที่เรามีไว้สำหรับเจ้าเป็นแผนงานเพื่อสวัสดิภาพไม่ใช่เพื่อทุกขภาพ เพื่อจะให้อนาคตและความหวังใจแก่เจ้า 자, 이래 읽으면 성경 잘 못 읽는 거예요. ถ้าเราอ่านอย่างนี้แปลว่าอ่านพระคัมภีร์ไม่เป็น 성경 기록된 내용들이 정확히 읽기는 읽었어요. คือใช่ครับเราอ่านตามที่ตัวหนังสือเขียนไว้ 이 แน่ 성경은 하나님이 각자 여러분 개개인에게 해주시는 편지예요. ๆแต่พระคัมภีร์นี้เป็นเหมือนจดหมายที่พระเจ้าส่งมาให้ถึงเราแต่ละ 다시 คนครับ 읽어볼게요. ผมจะลองอ่านใหม่นะครับ 11절ข้อที่ 하나님 여호와가 말하노라 희진이를 향한 하나님의 생각은 하나님이 아나니 재앙이 아니라 곧 평안이요 희진이 장래의 소망을 주려 하는 생각이라. 11 พระเจ้าตรัสว่า เพราะพระเจ้ารู้แผนงานที่พระเจ้ามีไว้สำหรับฮีจิน เป็นแผนงานเพื่อสวัสดิภาพ ไม่ใช่เพื่อทุกขภาพ เพื่อจะให้อนาคตและความหวังใจแก่ฮีจิน 12절 ข้อที่ 12 นะครับ 희진이는 하나님께 부르짖으며 와서 하나님께 기도하면 하나님이 희진이를 들을 것이요 แล้วฮีจินจะทูลขอต่อพระเจ้า และมาอธิษฐานต่อพระเจ้า
และพระเจ้าจะฟังฮีจิน 희진이가 전심으로 하나님을 찾고 찾으면 하나님을 만나리라. ฮีจินจะแสวงหาพระเจ้าและพบพระเจ้า เมื่อฮีจินแสวงหาพระเจ้าด้วยสิ้นสุดใจของฮีจิน 하나님 여호와가 말하노라. 하나님이 희진이에게 만나지겠고 희진이를 포로된 중에서 다시 돌아오게 하되 하나님이 쫓아 보내었던 열방과 모든 곳에서 모아 사로잡혀 떠나게 하던 본 곳으로 돌아오게 하리라. 여호와의 말이니라 하셨느니라. พระเจ้าตรัสว่าพระเจ้าจะให้ฮีจินพบพระเจ้า และพระเจ้าจะให้ฮีจินกลับสู่สภาพดี และรวบรวมฮีจินมาจากบรรดาประชาชาติ และจากทุกที่ที่พระเจ้าขับไล่ฮีจินให้ไปอยู่นั้น พระเจ้าตรัสดังนี้แหละ และพระเจ้าจะนำฮีจินกลับมายังที่ซึ่งพระเจ้าเนรเทศฮีจินให้จากไปนั้น 자, 이 말씀을 대하면 제 마음이 소망이 ตอน 생겼어요. ที่ผมเจอพระคำนี้ ผมมีความหวัง 이 말씀은 제 아내가 암이 재발했을 때 주셨던 그 말씀이에요. เป็นพระคำที่พระเจ้าให้กับผมเมื่อตอนที่ภรรยาผมเป็นมะเร็งรอบที่สอง 그날 자매랑 교자면 이 말씀을 제가 전화기로 쭉 읽어주면서 ตอนนั้นผมคุยกับซิสเตอร์ผมจึงเปิดพระคำข้อนี้และอ่านให้เขาฟั 제 ง 간정도 이야기해주고 แล้วผมก็เป็นพยานเรื่องชีวิตผม 수연에게 있는 이 척추염은 แล้วก็บอกว่าที่กระดูกสันหลังอักเสบ 자매님의 내가 볼 땐 저주처럼 보이지만은 ซิสเตอร์และผมอาจจะมองว่าเป็นที่แช่งสาป 이건 절대로 저주가 아니고 재앙도 아닙니다. แต่เนี่ยมันไม่ใช่ที่แช่งสาปหรือไม่ใช่ภัยพิบัตินะครั 수연이 บ 몸에 이 척추염이라는 병을 통해서 โดยผ่านทางเหตุการณ์ที่มีกระดูกสันหลังอักเสบขอ 하나님이 งสุยอน 수연이나 구미 교회나 내 사역에 큰 소망과 평안을 주시려고 한 일입니다. พระเจ้าอยากจะให้ความหวังและการพักผ่อนแก่ผมและคุณพ่อคุณแม่สุยอนและรวมทั้งพี่น้องสมาชิกคริสตจักรคูหมีด้ 자 วย 이제 이 말씀을 믿고 주님 앞에 수연을 놓고 기도합시다. เรามาเชื่อพระคำนี้แล้วเรามาอธิษฐานกับพระเจ้าเพื่อสุยอน 하나님이 기도하면 들어준다고 했습니다. พระเจ้าบอกว่าเมื่อเราอธิษฐานพระเจ้าจะทรง 우리가 สดับ 주님을 ฟัง 찾으면 만나준다고 เมื่อ 했습니다. เราแสวงหาพระเจ้าพระเจ้าจะให้เรา 주님을 พบ 만나면 끝납니다. ถ้าเราได้พบพระองค์ก็จะจบ 그래서 주님이 만나는 순간 모든 것을 되돌리겠다고 พระองค์บ 하셨습니다. อกว่าเมื่อเราได้พบกับพระองค์พระองค์จะคืนสู่สภาพดีให้ทุกอย่าง 내 마음이 주님을 만났을 때 เมื่อใจของเราพบกับพระอง 내 ค์ 아내를 암에서 살려놓았고 ตอนนั้นพระองค์ให้ภรรยาผมหายจาก 1년에 โรคมะ 다시 เร็ง 재발했을 때 또 살려놓았고 ตอนที่เกิดโรคมะเร็งรอบที่สองพระเจ้าก็ยังทำให้หาย 이 수연이 문제도 하나님 그렇게 반드시 하실 겁니다. ปัญหาเรื่องสุยอนเองพระเจ้าก็จะทำอย่างนั้นเหมือนกั 그렇게 น 막 간정하고 교제해주고 ผม 나한테 ก็เป็น 데리고 พยานแบ 왔어요. บนั้นสามัคคีทำกับเขาแล้วก็ 데리고 온다는 소리 듣는 순간 내가 완전히 막 마음이 막 떨어져가지고 ตอนที่ได้ยินว่าจะพากลับมาตอนนั้นผมใจมันหล่นตุ๊บมาก 생각에 끌려들어가는 ๆผมก็มี 거예요. ความคิดเยอะมาก 야 이 병신 같은 놈 네가 왜 데리고 오냐? ผมก็คิดในใจว่าโอ้ยบ้าไป 왜 แล้ว 수술 พากลับ 안 มา 한다 ทำ 그래 ไม 이놈아? ทำไมถึงบอกว่าไม่ผ่าตัด 네 새끼 아니잖아. นี่ใช่ลูกนี่ไม่ใช่ลูก 안 เธอ 났으면 นะ 어떡할 건데? ถ้าไม่หายจะทำยังไง 네 평생 저 나쁜 놈의 새끼 목사 말 듣고 내 딸 병신 만들어서 요거도 먹을 거 아니냐? เธอจะเป็นคนเลวทั้งชีวิตนะเธอจะโดนด่าแล้วเธอจะเป็นอาจารย์เลวนะ 그리고 그분들이 화가 나면 야 이 목사 새끼 놈아! แล้วถ้าเขาโมโหเขาก็จะตะโกนบอกไอ้อาจารย์บ้า 내 คนนั้น 딸 고쳐놔! แกมานี่แกรักษาเดี๋ยวนี้ 그러면 제가 어떻게 살아요? แล้วผมจะอยู่ยังไง 힘들었어요. ตอนนั้นผมเหนื่อยใจมาก 근데 이 아이가 이제 퇴원에 올 때 의사가 ตอนที่เด็กคนนี้เขาออกจากโรงพยาบาล 아이가 아주 귀한 교제를 해줬어요. คือหมอเนี่ยได้พูดสิ่งที่มีค่ามากกับเด็กคน 무슨 นี้ 교제냐면 เป็นการสามัคคีทำอย่างดี 네가 เลย 오늘 여기서 수술 안 하고 퇴원에 가면 เขาบอกว่าถ้าวันนี้เธอไม่ผ่าตัดจากที่นี่ 너는 แล้วเธอกลับไป 평생을 침대에서 못 내려와. เธอจะไม่มีทางที่จะได้ลงมาจากเตียงอีกทั้งชีวิต 하나님이 기적을 일으키면 네가 휠체어는 탈 수 있을 거야. ยกเว้นว่าถ้าพระเจ้าของเธอให้เกิดความอัศจรรย์อาจจะได้นั่งวิวแชร์ 그러다가 너는 죽어야 돼. แต่สุดท้ายเธอก็ตายแบบนี้ 이 교제를 해줬어요. คุยให้แบบนี้คือสามัคคีทำให้ 얼마나 감사한 교제입니까? ผม 그죠? รู้สึกขอบคุณมากที่เขาพูดอย่างนั้น 얘가 내 말은 안 믿고 이걸 믿어버린 거예요.
คือเด็กคนนี้เขาไม่เชื่อผมหรอกครับ แต่เชื่อสิ่งที่หมอพูด 그 이제 부모가 퇴원시키 나가니까 คือพอพ่อแม่พาเขาออกจากโรงพยาบาลกลับบ้านพยาบาลก 의사가 ลับ 그 บ้าน 말을 하니까 이게 마음이 확 박혀버린 거예요. แล้วสิ่งที่หมอพูดก่อนกลับเนี่ยมันปักเข้ามาในใจเขา 이 병원을 떠나는 순간 나는 죽는구나. ว่าถ้าฉันออกจากโรงพยาบาลนี้ฉันตาย 평생을 침대에서 못 일어나는 ฉัน 거야. จะไม่ได้ลุกจากเตียงตลอดชีวิต 하나님이 기적이 일어나 휠체어를 타겠구나. ต่อให้พระเจ้าให้เกิดความอัศจรรย์ขึ้นมาก็ได้นั่งวีล 마음에서 แชร์ 완전 절망이 빠져버렸어요. เขากลับมาด้วยความสิ้นหวังเต็มที่ 내려왔는데 말도 안 해요. กลับมาไม่พูดอะไรเลย 그리고 한 달이 지나 두 달, 쭉 시간이 지나가는데 ผ่านไปเดือนหนึ่งสองเดือนก็เวลาก็ผ่านไป 극도로 안 좋아지는 거예요. อาการก็ยิ่งแย่ลงทุกวัน 그 다음 해가 됐는데 พอมาถึงปีถัดมา 어느 병원 집에 이제 갔죠. วันหนึ่งผมก็ไปที่บ้านครับ 애가 방바닥에 누웠는데 이렇게 누워 เด็ก 있는데 คนนี้เขาก็นอนอยู่ที่พื้น 그 허벅지 다리가 แล้วตรงต้นขาของเขา 내 가슴보다 더 큰 거예요. บวมใหญ่ยิ่งกว่าบอกได้เลยว่าอกของผม 방바닥에 쫙 누워 เขานอน 있는데 แผ่อยู่ตรงพื้น 고무풍선에 바람 부는 것처럼 누워 ผม 있더라고요. เห็นภาพตอนนั้นเหมือนลูกโป่งที่ใส่ลมไว้อะครับ 목 밑에까지 신경이 다 마비돼 있는 거예요. แล้วคือชาขึ้นมาจนถึงคอแล้วครับ 큰 하기스를 차고 있더라고요. แล้วก็ใส่แพมเพิร์สใหญ่ๆอยู่ 대형 하기스. เป็นแพมเพิร์สใหญ่เลยนะ 뚱뚱한 사람이 차는 ที่ 하기스. คนอ้วนๆเขาใส่กันมันใหญ่มาก 신경이 다 죽어버리니까 พอเส้นประสาทเริ่มตายหมดเนี่ย 오줌과 대변이 그냥 줄줄줄줄 새는 คือ 게 ปัสสาวะและอุจจาระเนี่ยมันห้ามมันอะไรไม่ได้มันไหลออกตลอด 그 엄마가 그 아이를 그렇게 눕혀로 수발하고 있더라고요. เด็กคนนี้นอนอยู่อย่างนี้แล้วแม่ก็คอยเช็ดคอยทำให้ตลอ 기가 ด 막히는 거예요. โอ้โห ผมเห็นแล้วตก 또 ใจ 막 그걸 보는데 막 속에서 막 송사가 올라와요. เห็นปุ๊บเกิดอะไรขึ้นกล่าวโทษตัวเอง 그 부모는 저한테 대놓고 그렇진 않지만 แน่นอนพ่อแม่เขาไม่ได้ด่าผมไม่ได้พูดอะไรกับผม 벌써 นะครับ 해가 바뀌었는데 แต่เนี่ยผ่านมาอีกปีหนึ่งแล้ว 저를 욕하는 것 같은 거예요. ผมคิดในใจว่าต้องด่าใน 저 ใจอยู่ 병신 แน่ๆ 같은 เลย 목사 새끼 말 듣고 수은이 เนี่ยฉัน 태원에 ไปฟังอาจารย์ไอ้บ้าคนนั้นเนี่ยทำ 지금 ให้ 막 ฉันเจอเป็นอย่างนี้ 목에까지 막 마비가 돼가지고 เห็น 막 ไหมมันอัมพาตขึ้นมาถึงคอแล้ว 고무풍선에 바람 불어놓은 것처럼 딸이 저래가 엎어 누가 있는데 ดูสินอนอยู่อย่างนี้เป็นเหมือนกับลูกโป่ง 막 오줌도 ปอง 줄줄 อยู่ 새고 똥도 줄줄 แล้ว 새고 ปัสสาวะก็ไหลออกมาอุจจาระก็ไหลออกมา 저에 대해서 막 송사하는 소리가 들리니까 มันมีเสียงเข้ามาในใจผมเป็นเสียงกล่าวโทษผมเยอะมาก 너무너무 괴로운 거예요. แล้วผมก็รู้สึกเหนื่อยใจมาก 집에 돌아와서 막 펑펑 울면서 말씀을 펴놓고 막 말씀을 두드려 가면서 기도해도 응답이 없는 ผม 거예요. กลับมาถึงที่บ้านผมก็ร้องไห้ครับแล้วเปิดพระคัมภีร์พยายามอ่านพยายามอธิษฐานแต่มันรู้สึกว่าไม่มีคำตอบ 그러다 어느 날 성경을 보다가 จนวันหนึ่งผมอ่านพระคัมภีร์ 말씀이 저 안에 들어왔어요. มีพระคำข้อหนึ่งเข้ามาในใจผม 그 말씀이 พระคำนั้นก็คือ 제 마음에 큰 소망을 พระ 주셨어요. คำที่ให้ความหวังมากๆในใจ 야, ผม 이걸 내가 몰랐네. เฮ้ยเราไม่รู้เรื่องแบบนี้เหรอเนี่ 그 ย 말씀이 성경 열왕기하 3장에 있는 พระ 말씀. คำนั้นอยู่ในสองพงศ์กษัตริย์บทที่ 한번 3 찾아봐 นะครับ 드릴게요. ลองเปิดดูสักนิดละกันนะครับ 열왕기하 3장. สองพงศ์กษัตริย์บทที่3 제가 4절부터 읽어 내려갈게요. จะอ่านตั้งแต่ข้อที่4นะครับ 모압 왕 메사는 양을 치는 자라 새끼 양 10만의 털과 수양의 10만의 털을 이스라엘 왕에게 바쳤더니 ฝ่ายเมชาพระราชาแห่งโมอาบทรงเป็นผู้เพาะแกะ และพระองค์ต้องถวายลูกแกะ100,000 ตัว และขนแกะผู้100,000 ตัวให้แก่พระราชาอิสราเอล 아합이 죽은 후에 모압 왕이 이스라엘 왕을 배반한지라 แต่อยู่มาเมื่ออาหับสิ้นพระชนม์แล้วพระราชาแห่งโมอาบก็กบฏต่อพระราชาแห่งอิสราเอล 조금 지나가서 읽을게요. จะผ่านไปอีกนิดหนึ่งนะครับ 8절에 ขอข้ามไปข้อที่ 8 เลยนะครับ 여호람이 가르되 우리가 어느 길로 올라가리까 저가 대답하되 에돔 광야 길로니이다. แล้วท่านว่าเราจะขึ้นไปทางใดเยโฮรัมทรงตอบไปว่าไปทางถิ่นทุรกันดารเมืองอิเอโดม 이스라엘 왕이 유다 왕과 에돔 왕으로 더불어 행하더니 길을 둘러 행한 지 7일에 군사와 따라가는 생축이 먹일 물이 없는지라. พระราชาแห่งอิสราเอลจึงเสด็จไปพร้อมกับพระราชาแห่งยูดาห์และพระราชาแห่งเอโดม และเมื่อทั้ง3กษัตริย์เสด็จอ้อมไปได้7 วันแล้ว ก็หาน้ำให้กองทัพและให้สัตว์ที่ติดตามมานั้นไม่ได้
11절 읽겠습니다. ขอข้ามไปข้อที่ 11 นะครับ 여호와 사밧이 가로되 우리가 여호와께 물을 만한 여호와의 선지자가 여기 없느냐. 이스라엘 왕의 신복 중에 한 사람이 대답하여 가로되 전에 엘리의 손에 물을 붓던 사밧의 아들 엘리사가 여기 있나이다. และเยโฮชาฟัตตรัสว่าที่นี่ไม่มีผู้เผยวจนะของพระเจ้าเพื่อเราจะให้ทูลถามพระเจ้าหรือแล้วข้าราชการคนหนึ่งของพระราชาอิสราเอลจึงทูลว่าเอลีชาบุตรชาฟัตอยู่ที่นี่พระเจ้าข้าเป็นผู้ที่เทน้ำใส่มือเอลียา 12절은 다 같이 읽겠습니다. ข้อที่ 12 เราจะอ่านด้วยกันนะครับ 1 2 3 และเยโฮชาฟัตตรัสว่าพระวจนะแห่งพระเจ้าอยู่กับท่านพระราชาแห่งอิสราเอลและเยโฮชาฟัตและพระราชาแห่งเอโดมจึงเสด็จลงไปหาท่าน 16절을 읽겠습니다. แล้วก็ข้อที่ 16 นะครับ 저가 가로되 여호와의 말씀이 이 골짜기에 개천을 많이 파라 하셨나이다. และท่านทูลว่าพระเจ้าตรัสดังนี้ว่าทำหุบเขานี้ให้เป็นสระทั่วไปหมด 여호와께서 이르시기를 너희가 바람도 보지 못하고 비도 보지 못하였으되 이 골짜기에 물이 가득하여 너희와 너희 육축과 짐승이 마시리라 하셨나이다. เพราะพระเจ้าตรัสดังนี้ว่าเจ้าทั้งหลายจะไม่เห็นลมหรือฝนถึงอย่างไรก็ดีหุบเขานั้นจะมีน้ำเต็มไปหมดเพื่อเจ้าจะได้ดื่มทั้งเจ้าฝูงสัตว์เลี้ยงและสัตว์ใช้ของเจ้า 이것은 여호와의 보시기에 오히려 작은 일이라 여호와께서 모압 사람도 당신의 손에 붙이시리니 เรื่องอย่างนี้เป็นเรื่องเล็กน้อยในสายพระเนตรพระเจ้าพระองค์จะทรงมอบคนโมอับไว้ในมือของเจ้าด้วย 20절 ข้อที่ 20 นะครับ 아침에 미쳐 소재 드릴 때에 물이 에돔 편에서부터 흘러와서 그 땅에 가득하였더라. และอยู่มาพอรุ่งเช้าประมาณเวลาถวายเครื่องบูชาดูเถิดมีน้ำมาจากทางเมืองเอโดมจนแผ่นดินมีน้ำเต็มหมด 이 말씀을 읽다 제가 ผมเนี่ยไปอ่านพระคำเรื่องนี้ 깜짝 แล้ 놀랐어요. วผมก็ตกใจมาก 내가 지금까지 수인을 저렇게 만들었구나. อ๋อเราทำให้ซูยอนเป็นอย่างนี้คือเรานี่ 나는 기도하면 된다고 생각했는데 เราคิดว่าอธิษฐานก็ได้ 내가 수인을 저렇게 병신 만들고 있구나. แต่เราทำให้ซูยอนเป็นพิการอยู่อย่างนี้นี่ 자매님 집에 찾아갔어요. แล้วผมก็ไปหาซิสเตอร์ 이 ที่บ้าน 성경을 펴놓고 이야기를 했어요. แล้วผมก็เปิดพระคำเรื่องนี้แล้วอธิบาย 자매님 수연이 저 병을 고칠 수 있는 곳은 우리가 아니고 ซิสเตอร์ครับคนที่จะรักษาโรคนี้ให้กับซูยอนไม่ใช่พวกเรา 여기 여호사밧 왕이 죽어가고 있을 때에 ตอนในพระคำเรื่องนี้ตอนที่เยโฮชาฟัตกำลังจะตาย 자기의 마음과 주변에 사람이 뜻을 따라 일을 했을 때는 에돔 광야에 끄다 놔놓고 ตอนนั้นเนี่ยก็จะมีคนที่ไปร่วมกับเขาครับกษัตริย์ทั้งสามก็ไปแล้วไปรวมกันอยู่ที่เอโดม 거기서 7일째 되는 물이 떨어져 다 죽음으로 가고 แล้วพอ 있었는데 ถึงวันที่ 7เนี่ยน้ำก็หมดพวกเขาทุกคนกำลังจะตาย 이 왕이 거기서 하나님의 종을 찾아갑니다. ตอนนั้นกษัตริย์คนนี้ได้ไปหาผู้รับใช้ของพระเจ้า 하나님의 음성을 듣기 위해서 เพื่อที่จะฟังเสียงของพระเจ้า 하나님의 도움을 받기 เพื่อ 위해서 ที่จะได้รับการช่วยเหลือจากพระ 한 เจ้า 종 선지자를 찾았는데 ก็ได้แสวงหาผู้รับใช้ผู้เผยวจนะของพระ 그 เจ้า 선지자 앞에 이들이 나갔을 때 แล้วเมื่อพวกเขาไปหาผู้เผยวจนะ 개천을 파라고 했습니다. แล้วผู้เผยวจนะก็บอกให้ขุดหลุมเป็นสระ 파니까 물이 พอ 채워졌고 ขุดไว้เดี๋ยวน้ำแล้วน้ำก็มาเต็ม 다 살게 되고 แล้วทุกคนก็รอด 전쟁도 이기고 แล้วก็ชนะสงคราม 승리를 하고 พวกเขาได้ 돌아옵니다. ชัยชนะกลับมา 아 나는 내 아내가 그래서 나한 것처럼 เหมือนที่ภรรยาผมได้หาย 수연이를 데려다 놓고 기도하면 된다고 믿고 기도했는데 ผมคิดว่าพาสุยอนมาแล้วผมก็อธิษฐานแล้วเดี๋ยวผมขอ 내가 กับพระเจ้า 수연을 แล้วจะ 저렇게 ได้ 만들고 있습니다. อ๋อแต่ที่ผ่านมาผมกำลัง 이 ฆ่าสุยอนนี่เอ 수연이가 ง 죽고 사는 건 내게 있는 게 ที่สุยอน 아니고 จะมีชีวิตหรือจะตายไม่ได้ขึ้นอยู่กับผม 하나님의 종에게 แต่ 갑시다. เราไปหาผู้รับใช้พระเจ้า 거기 กัน 가면 เถอะ 답이 있습니다. ถ้าไปที่นั่นจะมีคำตอบ 여기에 이 개천의 죽음의 문제를 들고 나갔을 때 เราเอาปัญหานี้ถือไปหา 그 엘리사가 여호사밧의 개천을 파라고 합니다. เหมือนที่เอลิชาได้บอกกับเยโฮชาฟัตว่าให้ 그래서 ทำอย่างนี้ 교회에 있는 차를 준비해가지고 그 다음날 데리고 가려고 วันนั้นเนี่ยเราจึงได้เตรียมรถของโบสถ์เพื่อที่จะ 집에를 พา 갔어요. ไปก็ไปหาสุยอน 딱 문을 열고 들어가 보니까 แล้วก็ไปเปิดประตูเดินเข้าไปครับ 도저히 데려갈 수가 없는 แต่ 거예요. เป็นสภาพที่พาไปไม่ได้ 내가 야 데려가다 죽이겠다 싶어. ผมคิดในใจว่าถ้าพาไปเนี่ยโอ้โห 그래서 เด็ก 다시 คนนี้ตายแน่ 포기를 했어요. สุดท้ายเราก็เลยล้มเลิก 우리
데려가는 건 너무 무리입니다. เอาอย่างนี้เราจะพาไปมันไม่ 이 ไหว 아이가 너무 상태가 안 เพราะ 좋으니까 สภาพเด็กคนนี้เนี่ยแย่ 이러지 มาก 말고 เอาอย่างนี้เราไม่ทำ 바옥스 목사님이 구미에 오도록 기도합시다. งั้นเรามาอธิษฐานกันให้อาจารย์พาร์คออกซูเนี่ยมาที่เมืองคูมิ 그런다고 올까요? แล้วอาจารย์จะมา 소문도 ครับ 안 내고 기도해야 하는데 โอ้ก็บอกว่าให้อธิษฐานไม่ใช่ไปบอก 하나님이 기도해서 보내주면 ก็เราอธิษฐานกันแล้วถ้าพระเจ้าส่งมา 목사님이 구미 오는 그날 수위는 삽니다. ถ้าอาจารย์มาที่เมืองคูมิตอนนั้นเด็กคนนี้รอด 우리 แน่ 아무에게도 얘기하지 말고 เราไม่บอกคนอื่นเลยดีกว่า 목사님한테 전화하지 말고 ไม่ต้องไปบอกอาจารย์ให้มา 기도해서 오면 끝납니다. แต่เรามาอธิษฐานกันแล้วถ้าอาจารย์มาทุกอย่างจะจบ 그래가지고 저희들이 기도를 했어요. เราก็เลยอธิษฐานกันครับ 자매님, 남편, 형제님, 가족, 저도 ก็จะมีตัวซิสเตอร์เองสามีครอบครัวของเขาตัวผมอธิษ 그리고 ฐาน 교회 앞에 강고를 했어요. แล้วผมก็ประกาศบอกกับคนในคริสตจัก 제가 ร 이 เรา 간증도 해줬어요. แล้วผมก็ให้คำพยานเรื่อง 여러분 นี้ 저 좀 도와주십시오. แล้วก็บอกกับสมาชิกว่าช่วยผม 교회가 함께 기도하면 역사하는 힘이 큽니다. เพราะว่าถ้าคริสตจักรอธิษฐานด้วยใจเดียวกันร่วมกันพระเจ้าทำงานใหญ่ 바우스 ยิ่งแน่ 목사님이 구미 오도록 기도 좀 ๆเรามาอธิษ 해주세요. ฐานกันให้อาจารย์พักมาแวะที่เมืองคูมิ 이 수인을 살려야 됩니다. เราช่วยชีวิตสุยอนกันเถอะ 참 고맙게도 기도를 같이 해줬어요. ก็ขอบคุณมากที่พี่น้องสมาชิกอ 한 ธิษฐานด้วย 달쯤 กัน 지난지는 모르겠어요. ผ่านไปได้น่าจะประมาณเดือนหนึ่ง 어느 ครับ 날 밤에 มีอยู่คืนหนึ่ง 11시쯤 됐는데 ประมาณ5 ทุ่ม 전화가 왔어요. โทรศัพท์ก็ดังขึ้นมา 딱 배를 보니까 목사님 이름이 딱 뜨는 거예요. พอดูจากโทรศัพท์ขึ้นชื่อเป็นชื่ออาจารย์พัก 아니 이 늦은 밤에 웬 ผม 전화야? ก็คิดดึกขนาดนี้แล้วโทรมาทำไม 내가 뭐 잘못했나? หรือผมทำอะไรผิด 늦은 시간에 전화 오면 좋은 거 하나도 เพ 없거든요. ราะว่าดึกๆโทรมาเนี่ยมันเป็นลางสังหรณ์ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ใช่ไหมครับ 받을까 말까 받을까 말까. ผมก็ลังในใจรับดีไหมเนี่ยรับดีไหมเนี่ย 그것도 안 받을 수 없잖아요. แต่จะไม่รับก็ไม่ได้ 받았죠. ผมก็รับ 어이 박 목사 그러시더라고요. โอ้อาจารย์พัก 아예 목사님 อ๋อครับอาจารย์ 이 늦은 시간에 어쩐 일이십니까? โอ้ดึกขนาดนี้มีอะไรครับอา 나 จารย์ 구미 가려고. อ๋อกำลังจะไปเมืองคูมี เอ๊ะ ฮะ 구미 왜요? อะไรครับมาทำไมครับอาจารย์ 구미 방 있나? คูมีห้องพักให้ฉันไหม 방이야 โอ้ห้องพัก 많지요. มีเยอะครับอาจารย์ 내 자러 งั้น 갈게. เดี๋ยวฉันขอไปนอนสักคืนนึงนะ 간다. เดี๋ยวไปแล้วนะ 그리고 전화 แล้ว 끊으셨어요. ก็วางสายครับ 놀래가지고 제가 막 전화를 했어요. ผมก็ตกใจรีบโทรศัพท์ 자매님 목사님이 시스터, 구미 온대요. อาจารย์บอกว่าอาจารย์จะมาเมืองคูมี 자다가 전화 받아가지고 목사님 뭐예요? เขานอนอยู่ตื่นขึ้นมารับสาย 아니 เลยเลิก 목사님이 지금 구미 오신다니까요. บอกว่าอาจารย์พักเนี่ยจะมาที่เมืองคูมี 지금요? ตอนนี้เหรอคะ 나도 몰라 지금 온대요. ไม่รู้อาจารย์โทรมาบอกว่ากำลังมา 빨리 내일 아침에 새벽 기도 시간 데리고 와요. 수인이 싫고 เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามืดรีบพามาเลยนะ 끊었어요. ก็เลยวาง 그러고 สาย 교회 장로님에 전화했어요. ก็รีบโทรไปหาพี่น้อง 장로님 목사님이 구미 오신대요. โทรไปหาผู้ปกครองในโบสถ์บอกผู้ปกครองอาจารย์จะมา 목사님 뭐 잘못했어요 그러더라고요. เขาก็ถามว่าอาจารย์ไปทำอะไร 나도 ผิดมาหรอครับ 몰라요. ผม 이 ก็ไม่ 시간에 왜 รู้ 목사님이 왜 와요? 그러더라고요. แล้วอาจารย์มาอะไรเวลา 아니, นี้ 내가 어떻게 알아요? ผมก็ไม่รู้ 일단 내일 아침 새벽 시간에 말씀 전하시니까 빨리 오세요 그랬어요. เอาเป็นว่าเช้ามืดพรุ่งนี้จะให้อาจารย์สอนพระคำที่โบสถ์รีบ 교회 มา 안에 นะครับ 성도들 다 전화해가지고 ก็โทรไปหาพี่น้องสมาชิกทุกคน 거의 성도들이 나왔었어요. แล้วตอนเช้ามืดอีกวันหนึ่งพี่น้องสมาชิกมารวมตัวกันทั้งหมด 전화 맞춰 좀 있으니까 목사님 도착하셨어요. ตอนที่ผมวางสายเสร็จเนี่ยก็อาจารย์ก็มาถึง 그러니까 꿈이 다 와서서 나신 거예요. ก็คืออาจารย์โทรมาตอนเกือบจะถึงเมืองคูมีแล้ว 사연을 알아보니까 พอผมมาถามผมมาสอบ 울산교회에서 ถามดู 집회를 마치시고 คืออาจารย์เนี่ยไปมีงานอบรมที่เมืองก่อนหน้านี้นะครับ 서울까지 올라가시는 จากเมืองปู 도중에 ซานเสร็จแล้วจะเดินทางกลับไปที่กรุงโซล 너무 멀어서 못 가시니까 ระหว่างทางเนี่ยมันไกลเกินไปไม่ถึง 대구에 가서 교회가 주무시고 가시려고 전화가 떨래. 준비를 다 해놨어요. อาจารย์วางแผนว่าจะไปนอนที่เมืองเทกูระหว่างทาง 대구에서 기다리고 있는데 ทางเมืองเทกูโบสถ์มืองเทกูก็รออาจารย์อยู่ 출발해서 차 타고 올라오시면 교제를 막 하시다가 แต่ระหว่างทางกำลังขับรถกันมาอาจารย์ก็นั่งสามัคคีธรรมในรถ 대구로 빠지는 걸 잊어버린 거예요. และจนลืมออกจากทางด่วนลง 운전하는 ไปที่เมืองเทกู 형제가 대구로 빠져 잊어버리고 그냥 와버린 거죠. คือขับรถเลยนั่นเอง 그럼 한참 오다 보니 대구를 지난 거야. มาสักพักหนึ่งเลยเมืองเทกูแล้ว
뭐 다시 돌아갈 수 없잖아요. แล้ว 그렇죠? จะให้เราย้อนกลับไปก็ยังไงอยู่ใช่ไหมครับ 야, 그 다음에 어디가 เราก็เลย 있노? ดูกันว่าเมืองถัดไปเมืองอะไร 대전은 너무 멀다. เมืองถัดไปเมืองเดจอนไกลเกิน 아, ไป 목사님 꿈이 있습니다. คนที่นั่งรถด้วยก็บอก อ่า อาจารย์เมืองคู คุณมี มี อาจารย์ อ๋องั้นเราไปนอนคู 그리고 มีกัน 전화를 주신 거예요. อาจารย์ก็เลยโทรมาหาผม 그래가지고 구미로 오셨어요. อาจารย์ก็แวะมาที่เมืองคูมีครับ 저는 왜 온지 알았죠. ผมก็เลยรู้ว่าอ๋อมาทำไม 왜 왔죠? แต่ผมรู้ว่ามาทำไมครับ 우리 기도했잖아요. ก็เราอธิษฐานนี่นะ 그죠? ใช่ไหมครับ 자, 기도하면 내가 듣는다 했죠. 그죠? ก็พระเจ้าบอกว่าเราอธิษฐานพระเจ้าจะทรงฟังใช่ไหม 맞아요, ครับ 맞아요. ถูกต้องไหมครับ 자, 예레미 29장에서 기도하면 내가 들을게. ในเยเรมีย์บทที่ 29 บอกเธออธิษฐานฉันฟัง 전심으로 기도하면 내가 만나 준다 แล้วก็บอก 그랬어요. ว่าเมื่อเธออธิษฐานด้วยสุดใจเนี่ยเราจะพบ 맞죠? เธอใช่หรือเปล่าครับ 자, 그 기도했고 하나님은 당신의 종을 เรา 보내셨어요. ก็อธิษฐานกันแล้วพระเจ้าก็ส่งผู้รับใช้ของพระองค์ 저는 มา 잘 몰라요. ผมก็ไม่รู้ครับ 분명히 대구가 주무시기로 약속 다 돼 ทั้ง 있었는데 ที่เขานัดกันเขาวางแผนเรียบร้อยว่าจะไปนอนที่เมืองเทโก 하나님이 대구 다 와가지고 운전 행자의 마음을 살짝 돌려가지고 แต่พอขับมาใกล้เทกูแล้วอยู่ดีๆพระเจ้าก็ทำให้คนขับรถในวันนั้นอยู่ดีๆเปลี่ยนใจ 교제석에 팍 빠지게 해가지고 ไม่รู้ไปเกิดความคิดอะไรขึ้นมา 대구로 들어가는 걸 잊어버린 거라. ลืมไปเลยว่าต้องลงตรงนี้ 누가 그랬어요? ใครทำอย่างนั้นครับ 하나님이 그렇게 พระ 하셨어요. เจ้า 왜? เพราะอะไร 구미를 가야 돼. เพื่อจะพาไปเมืองคูมี 아무도 아멘 안 하네. ไม่มีใครอาเมนเลยเหรอครับ 그지요? ใช่หรือเปล่าครับ 기도했으니까. เพราะว่าเราอธิษฐานไว้อย่างนั้น 꿈이 오면 수연이 산다. ถ้ามาที่คูมีสุยอนจะรอด 그렇게 기도했단 เราอธิษฐาน 말입니다. กันแบบนี้ 전화를 끊고 생각하니까 막 너무 가슴이 뛰는 거예요. หลังจากรับสายเสร็จคิดโอ้โหใจมันร้อนขึ้นมา 내가 มาก 사역 잘못 혼내러 온 줄 알았는데 ๆ ตอนแรกรับสายคิดว่าอาจารย์มาจะมาว่าอะไรผมหรือเปล่า 맞다 우리 기도했다. แต่นึกขึ้นได้ว่าเราอธิษฐานนี่นะ 목사님 오시라고. ว่าให้อาจารย์มา 어떻게 어쩌도 오면 되잖아. ยังไงก็แล้วแต่แค่อาจารย์มาก็ดีแล้ว 그래가지고 이제 식구들 다 모아오고 ก็รวบรวมคนในครอบครัว 그다음에 เรา 새벽에 말씀 전해주셨어요. แล้วให้อาจารย์มาเทศน์ตอนช่วงเช้ามืด 주무실 방에 들어가실 때 목사님 그- 내일 아침 새벽 기도 좀 인도해주세요. ผมก็บอกต่อก่อนอาจารย์จะเข้าไปพักบอกว่าอาจารย์พรุ่งนี้เช้า 새벽 ขอเท 시간이 ศน์หน่อยนะ 5시 ครับ 반입니다 목사님. ช่วงเช้ามืดเนี่ยอยากให้สอน ครับ คำครับอาจารย์ก็บอกโอเค 근데 แล้วก็ 아침에 เข้าไปนอน 일어나서 ตอนเช้าตื่นขึ้นมา 거실에 불 켜놓고 เราก็เปิดไฟตรงห้องโถง 목사님이 나오시기를 기다리고 แล้วเรา 있었어요. ก็ไปยืนรอตรงห้องหน้าห้องอาจารย์รอให้อาจารย์ออกมา 목사님이 딱 방문 열고 나왔는데 내가 딱 서 있으니까 놀래가지고 อาจารย์เนี่ยก็ถือกระเป๋าออกมาแล้วเห็นผมยืนอยู่ข้างหน้าก็ตกใจ 철하셨어요. 목사님 간증 들어보면 내가 도망갈까봐 기다리고 있었다 했잖아요. คืออาจารย์จะให้คำพยานอย่างนี้ครับบอกว่าอาจารย์พระกิจินคงกลัวว่าอาจารย์จะหนีไป 그런 건 아니고 แต่จริงๆไม่ใช่นะครับ 그때 저도 막 나와가지고 있었던 거예요. ผมเองก็เพิ่งออกมาตอนนั้นแล้วไปยืนรออยู่ 새벽 기도를 마치고 목사님이 내로 이렇게 나오시면서 พอสอนพระคำเช้ามืดเสร็จแล้วอาจารย์เดินลงมาจากเวที 저 뒤에 휠체어를 타고 있는 자매님처럼 แล้วก็เห็นซิสเตอร์ที่นั่งวีลแชร์อยู่ 시계 밑에 자매가 수연이가 휠체어를 타고 거기 앉았었어요. คือเหมือนซิสเตอร์ที่นั่งวีลแชร์อยู่ตรงนั้นนะฮะอยู่ใต้นาฬิกา ก็สุยอนก็นั่งอยู่ตรงนั้น 그 수연이를 보고 แล้วก็บอกกับสุยอน 너는 취미가 휠체어 타는 거냐고 ถาม 물으시더라고요. สุยอนว่าเธอชอบที่จะนั่งวีลแชร์เหรอ 그러니까 이제 옆에 있는 자매님이 คือซิสเตอร์ที่นั่งอ 수연이 ยู่ข้าง 소개를 해줬어요. ๆก็เลยแนะนำเรื่องสุยอน 그래서 수연을 앉아놓고 목사님이 교제도 해주시고 แล้วอาจารย์ก็เลยพานั่งแล้วก็นั่งสามัคคีธรรมคุยกัน 한 15분 정도 교제해 คุยกันประ 주셨는데 มาณ 15 นาทีครับ 기도해 주시고 อาจารย์ก็อธิษฐานให้ 식사하시고 서울로 แล้วก็ 올라가셨어요. ทานอาหารเช้าเสร็จอาจารย์ก็เดินทางกลับขึ้นไปที่กรุงโซล 정말 감사한 거는요. ที่น่าขอบคุณก็คือ 그 교제를 듣고 기도를 받으면서 หลังจากที่ได้สามัคคีธรรมกับอาจารย์ แล้วก็อาจารย์อธิษฐานให้ 지금까지 수연이 마음을 꽉 잡고 의사의 그 소리가 없어져 버린 거예요. เสียงของหมอที่เคยจับรั้งสุยอนไว้ตลอดที่ผ่านมาเนี่ยมันหายไป 하나님이 당신의 종을 통해서 나를 산다고 하신다. เฮ้ยพระเจ้าบอกโดยผ่านทางผู้รับใช้ว่าฉันจะรอด 이 병이 낫는다고 하셨다. เฮ้ยผู้รับใช้บอกว่าฉันจะหาย 그러면 나는 낫는다. เฮ้ยถ้าอย่างนั้นฉันหาย 아, 내 발로 걷게 อ๋อ 되는구나. ฉันจะได้เดินด้วยเท้าของฉัน 그 말씀과 교제를 기도를 받으면서
ตอนที่ได้นั่งคุยกับอาจารย์แล้วก็ได้อธิษฐานให้ 너는 가만 죽는다 의사 말이 지배를 했대. 그 죽어가고 있었는데. จากที่คำพูดของหมอครอบงำใจของเขาบอกเธอกลับไปเธอได้แต่ตายอย่างนี้ 목사님이 전해주는 간증과 교제의 말씀을 들으면서 แต่พอนั่งคุยกับอาจารย์แล้วฟังอาจารย์เรื่อย 기도를 받고 나면서 ๆ แล้วรับการอธิษฐาน 이 เสร็ 아이가 จ 확 바뀌어버린 거예요. ปรากฏใจเด็กคนนี้เปลี่ยน 저도 옆에서 같이 목사님이 교제하는 이야기 듣고 다 들었어요. ผมเองก็นั่งอยู่ข้างๆครับแล้วนั่งฟัง 아 하나님이 수연을 산다고 하신다. อ๋อพระเจ้าบอกว่าสุยอนจะ 제 รอด 마음에도 그 마음이 왔고 ใจผมเองก็มีใจ สุยอน แบบ 마음에도 그 นี้ 마음이 왔어요. สุยอนเองก็มีใจแบบ 근데 신비로운 거는 และสิ่งที่น่าอัศจรรย์ก็คือ 그 이후에 수연이 굉장히 빠르게 변화가 되기 시작합니다. หลังจากนั้นเนี่ยร่างกายของสุยอนเริ่มดีขึ้นอย่างรวดเร็ว 두 달 후엔가 제가 독일에 수양회를 하기 위해서 가고 있는데 หลังจากนั้นผ่านไป2 เดือนผมไปที่เยอรมันเพื่อไปงานอบรมที่ 그때 เยอรมัน 차가 없어가지고 이제 버스를 타고 공항에 가는데 ตอนนั้นเนี่ยผมไม่มีรถผมนั่งรถทัวร์ขึ้นไปที่สนามบิน 구미에서 서울 중간쯤 올라왔을 때에 พอนั่งจากคูมีขึ้นมาถึงกรุงโซล 제 핸드폰에 뭐가 톡 카톡 하면서 뭐가 왔어요. อยู่ดีๆมือถือผมก็ดังติ้งขึ้นมา 카톡이 올 때 카톡 오잖아요. คือ 그죠? เหมือนกับเสียงกระทบอะไรเงี้ยนะครับมันเป็นเสียงดังติ้งขึ้นมานะ 뭐야? แล้วผมก็เอ๊ะอะไร 열어봤어요. ผมก็เปิดดูข้อความ 그 딱 이게 폰이 뚜껑을 닫았다 펴는 건데 ตอนนั้นเป็นโทรศัพท์แบบพับครับ 딱 ผม 열었는데 ก็เปิด 거기에 목사님하고 느낌표 딱 있더라고요. ข้อความเขียนอาจารย์แล้วก็เครื่องหมายตกใจ 그리고 그 밑에 เสร็จแล้วข้างล่าง 나 잘 걷지요 해놨어요. เขียนไว้ว่า ฉันเดินเก่งใช่ไหมคะ 그리고 이제 킥킥킥 해놨어요. แล้วก็คิคิคิ 이게 뭐야? ผมก็เอ๊ะอะไรเนี่ย 그리고 이제 다시 뚜껑 닫았죠. ผมก็ปิดฝา 또 열어봤어요. แล้วผมก็เปิดใหม่ 똑같은 글자거리 뜨는 거예요. ข้อความส่งมาอีก 근데 두 번인가 세 번 다섯 번 하니까 ผมเปิดประมาณ 2-3 รอบ 밑에 뭐가 보였다 말았다 하는 거예요. มันเหมือนเห็นอะไรแวบๆอยู่ด้านล่าง 이게 뭐야? ผมก็งงว่ามัน 하고 คืออะไร 딱 이렇게 손을 ผม 밀어보니까 ก็เลยลองเลื่อน 영상이 하나 뜨는 ปราก 거예요. ฏข้างล่างเนี่ยมีวิดีโออยู่ 터치를 딱 하니까 แล้วผมก็แตะ 막 소리가 들리고 มันก็มีเสียง 이 수연이가 자기 집 앞 골목에 나와서 เป็นภาพที่สุยอนออกมาหน้าบ้าน 이렇게 하늘씩 이러면 걷는 แล้วก็พยา 거예요. ยามเหมือนจะเดิน 그걸 엄마가 영상을 찍은 걸 แล้ว 보내준 คุณ 거예요. แม่ถ่ายวิดีโอแล้วก็ส่งมา 막 한참 걷다 옆에 넘어 잡았다가 แต่ก็เดินได้นิดหน่อยครับ 또 ก็ 막 จับ 흐느적거리다 แล้วก็ 또 เดิน 잡았다가 เดินจับไป 그래서 뭐 5발 7발 걷는 게 มันจะเป็น 영상이 있는 วิดีโอที่เดินประมาณ5 ถึง 7 ก้าวประมาณนี้ 제가 다시 핸드폰을 ผม 열어서 ก็เปิดมือถือขึ้นมา 전화를 했어요. แล้วผมก็เลยโทรศัพท์ไป 수연아 แล้วก็สุยอน 이거 있잖아 빨리 목사님께 보내드려. รีบส่งให้อาจารย์ดูเร็ว 누구보다 가장 이 소식을 기다린 분이 ๆ คน 목사님이시죠. ที่รอข่าวนี้มากที่สุดคืออาจารย์ 예 목사님. ค่ะอาจารย์ 아 그리고 있잖아. แล้วก็ 너 지금까지 네 마음에 있었던 걸 다 편지를 썼어. เธอมีอะไรในใจที่ผ่านมาเธอเขียนจดหมายสิ 목사님에게 편지를 แล้วลองส่งจดหมายไป 보내드려라. หาอาจารย์ 예 그래 할게요. ค่ะอาจารย์เดี๋ยวจะเขียน 제가 ค่ะ 그걸 닫았다가 열었다가 닫았다 열었다가 보면서 แล้วผมก็เปิดปิดดูหลายรอบมากครับ 공항까지 갔었어요. แล้วก็เดินทางไปถึงสนาม 가면서 บิน 계속 울었어요. ระหว่างทางผมก็เริ่มน้ำตาไหลร้องไห้ครับ 눈물이 쏟아집니다. น้ำตาก็เริ่มไหล 하나님이 내 기도를 들어주셨다. อ๋อพระเจ้าฟังคำอธิษฐานของเรา 하나님이 수인을 살려줬다. อ๋อพระเจ้าช่วยชีวิตสุ 이제 ยอน 나 병신 새끼 소리 안 듣겠구나. อ๋อเราคงไม่ต้องได้ยินคำว่าไออาจารย์บ้าแล้ว 너무 감사했어요. ตอนนั้นผมรู้สึกขอบคุณมาก 안 났으면 내가 저 병신 새끼 말 듣고 내 딸 뭐 이럴 텐데. ๆถ้าไม่หายเนี่ยคงจะมีคนด่าผมเยอะมากไออาจารย์บ้าคน 하나님 นั้น 고맙습니다. อ๋อขอบคุณพระเจ้า 하나님 ครับ 그때 내가 그 말을 안 할랬는데 그 말을 해가지고 ตอน 이렇게 นั้นจริง ๆ ผมก็ไม่ได้อยากจะพูดเลยผมพูดไปทำไมก็ 그러면서 ไม่รู้ 일어났던 얘기를 쭉 더듬어 가는데 แล้วผมก็เริ่มคำดูจิตใจของผมที่ย้อนกลับ 하나님이 이 ไป 수연이 인생을 퍼즐을 맞추듯이 탁탁탁탁 맞춰 แล้วผมก็รู้สึก 나가는데 ว่าอ๋อพระเจ้าเหมือนต่อจิ๊กซอว์ต่อชีวิตของสุยอนแบบเป๊ะๆมาก 말씀과 마음이 연결돼 갈 때마다 แล้วทุกครั้งที่จิตใจมันเชื่อมต่อกับพระข่าว 기적 같은 일들이 일어나기 มัน 시작합니다. เกิดเรื่องน่าอัศจรรย์ขึ้นทุกครั้ง 제 안에 암도 고칠 때 그렇게 맞춰 ไม่ 가셨는데 ว่าจะเป็นตอนที่รักษามะเร็งให้กับภรรยาผม 수연이 ก็ 이 เหมือนกัน 문제도
고쳐 나갈 때 주님이 그렇게 일을 ห 하시죠. รือไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องสุยอนพระเจ้าก็ทำงาน 그리고 제가 돌아왔을 때 이 수연이가 แล้วเมื่อผมกลับมา 자기 발로 걸어서 예배당을 왔어요. สุยอนเนี่ยใช้เท้าของเขาเดินมาถึงที่โบสถ์ 그리고 영상 채팅 시간에 나가지고 목사님이 수연이 손잡고 걷는 장면이 있었어요. แล้วมันจะมีฉากหนึ่งที่เขาเนี่ยไปออกรายการของโบสถ์เรา 독일의 ใช่ไหมครับ 수연을 แล้วก็ 마쳐 공항에 เดิน 내려서 바로 이제 강남에 갔죠. คือพอผมมาลงมาถึงปุ๊บไปที่โบสถ์กลาง 그때 น้ำ 이제 지역장들이 모이면서 같이 둘러 있는데 ตอนนั้นเนี่ยพวกอาจารย์ก็รวมตัวกันประชุมกันอยู่ 목사님이 빨리 와 그러면서 อาจารย์ก็บอกมา 야, 박 목사 저 노란 편지 한 번 봐봐. แล้วก็บอกอาจารย์พักดูจดหมายฉบับนี้สีเหลืองเนี่ย 그러니까 ผมก็ถามอะไรครับ 수연이가 보낸 편지야. ดูนี่สิ 읽어봐. สุยอนเขาส่งจดหมายมาอ่านดูสิ 그 깨알 같은 글씨로 썼던 편지가 จดหมายฉบับนั้นที่เขียนด้วยลายมือของเขา 목사님이 액자를 만들어 다 넣어놓으셨더라고요. อาจารย์เนี่ยใส่กรอบเก็บเอาไว้ติดเอาไว้ครับ 그 종에 ใน 짧은 시간 교제와 ในจดหมายฉบับนั้นเนี่ยมันมีสิ่งที่เขา 기도를 สามัคคี 통해서 ทำกับอาจารย์ 하나님 이 아이를 살려놓은 거예요. แล้วก็คำอธิษฐานซึ่งช่วย 의사의 ชีวิต 말과 เด็ก 연결된 죽음과 절망으로 갔는데 จริงๆแล้วถ้าตอนนั้นเชื่อมต่อกับหมอเนี่ยมันไปสู่ความตายและความสิ้นหวัง 당신의 종의 마음과 수연의 마음이 연결돼 버리니까 แต่เมื่อจิตใจของซูยอนกับผู้รับใช้ของพระเจ้าเชื่อมต่อกับพระ 그 คำ 종의 마음을 잡고 하나님의 능력과 역사가 수연에게 들어가서 ปรากฏว่าพลังแล้วก็จิตใจของพระเจ้าฤทธิ์เดชของพระเจ้าที่ 의사는 เชื่อมอยู่ 죽는다고 มาถึงจิตใจเขา ทั้งที่หมอบอกว่า 이 ตาย 아이는 살아나는 거예요. แต่เด็กคนนี้มีชีวิต 자 오늘 우리가 읽었던 이 룻기 3장에 พ 보면 ระคำนางรุธบทที่ 3ที่เราได้อ่านวันนี้ 안식할 곳을 구하여 내가 너를 복되게 해야 되지 บอก 않겠느냐. ว่าเราจะหาที่พึ่งพักให้เจ้าเพื่อเจ้าจะมีความสุขไม่ควร 이 여자는 겨울이 오면 도와줄 사람 아무도 없는 거예요. เด็กผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะครับไม่มีใครที่จะช่วยเลย 추수 때는 이삭을 주워서 먹고 살 수 있지만 ตอนที่ฤดูเกี่ยวข้าวไปเก็บข้าวตกอยู่ก็พอได้ 추수가 끝나면 어떻게 살아가야 되느냐. แต่ถ้าหากว่าหมดฤดูเกี่ยวข้าวแล้วจะอยู่ 내 ยังไง 인생이 어려움에 찾아올 때 내가 어떻게 살아가야 되느냐. ใช่ครับตอนอยู่ก็อยู่ได้แต่พอมีความยากลำบากเราจะ 내 อยู่กันยัง 인생이 ไง 병이 왔을 때 이 병을 어떻게 이길 수 แล้วพอ 있느냐. เราป่วยเป็นโรคเราจะเอาชนะโรคนั้นยังไง 하나님 안에 들어오게 되면은 เมื่อตอนที่เข้ามาอยู่ในพระเจ้า 하나님 그 모든 걸 지키시고 도우시는 거예요. พระเจ้าทรงปกป้องและช่วยทุกอย่าง 그래서 이 나오미가 룻을 보고 นาอูมีบอกกับรูธ 내가 너를 안식할 곳을 구해서 ว่าเราจะหาที่พึ่งพักให้เจ้า 복되게 해야 되겠다. เพื่อเจ้า 그 จะเป็นสุข 안식할 곳이 어디입니까? และที่พึ่งพักนั้นคือที่ไหน 모든 문제를 지켜주고 막아주는 그곳이 안식이잖아요. ที่พึ่งพักก็คือที่ปกป้องจากปัญหาและความกังวลทุกอย่าง 무슨 일이 있어도 쉴 수 있는 그 자리. คือที่ไม่ว่ามีอะไรก็สามารถพักผ่อนได้ 여자에게는 남편이 있어야 되는 것처럼 เหมือนที่ผู้หญิงคนนี้เขาต้องมีสามี 자식에게는 부모가 있어야 되는 เหมือนที่ 것처럼 เด็กคนหนึ่งจะต้องมีพ่อแม่ 이 룻 รูธ 저주밖에 없습니다. จริงๆแล้วมีแต่ถูกแช่งสาป 그 저주를 막아주고 แต่คนที่จะมากันแช่ 그 งสาป 어떤 문제 นั้น 다 지켜줄 수 있는 안식할 곳. แล้วที่สามารถปกป้องเขาไว้ให้ได้ทั้งหมดที่พึ่งพักแบบนั้นได้ 나오미는 그걸 누구보다 잘 알고 있었어요. นาโอมีรู้สิ่งนั้นดี 그 이삭을 죽고 돌아올 때 2장의 끝무렵에 보면 ถ้าเราดูจากส่วนสุดท้ายของบทที่2ที่เขาไปเก็บเกี่ยวข้าวตก 네가 오늘 어디서 이삭 주었냐 물었어요. นาโอมีถามว่าเธอไปเก็บข้าวตกที่ไหนเหรอ 룻은 이삭 준 걸 갖고 막 좋아가지고 기뻐 막 뛰고 있는데 รูธเนี่ยดีใจได้เก็บข้าวตกโอ้ดีใจที่ได้มา 어머니 내 말 좀 들어보세요. แม่ฟังฉันสิครับ 이삭 줄 때요. ตอนที่ฉันไปเก็บข้าวตก 나 นะคะ 목건드리게 막 그 보아서 와서 다 보디가드를 세워줬어요. เนี่ยโบอาห์เนี่ยเขาเอาคนมาเฝ้าฉันไม่ให้ใครมายุ่งกับฉันเลยเหมือนมีบริการโอ้แล้วให้เราดื่มน้ำด้วยแล้วก็เอาอาหารให้ด้วย 또 힘들면 쉬어라 그러고요. แล้วพอเหนื่อยก็บอกให้ไปพัก 그것도 모자라서 내가 안 죽고 있으면 한 움큼 두 움큼 띄주라 그러고요. แล้วตอนที่ฉันไม่ได้ไปเก็บเนี่ยเขาก็เอาหย่อนไว้ให้บ้าง 추석 끝날 때까지 여기서 주우라 그랬어요. โอ้แล้วให้เราเนี่ยเก็บอย่างนี้เลยจนหมดฤดูเกี่ยวข้าว 룻은 그걸로 충만하고 있는 거예요. รูธเนี่ยล้นเต็มเปี่ยมไปด้วยใจ 근데 나오미는 그 관심 แต่ 없더라고요. นาโอมีไม่ได้สนใจจุดนั้น 너 오늘 어디서 이삭 주냐 묻더라고요. ถามกับเขาว่าเธอไปเก็บที่ไหน 오아스 밭이라고 얘기해 줬어요. ก็บอกว่าโบอาห์ 그러니까 이 나오미가 룻을 보고 뭐라고 말하냐면 ตอนนั้นนาโอมีจึงบอกกับรูธว่า 그는 우리의 근족이다. เขาคือญาติคนสนิทของเรา 산자와 죽은 자를 막는 은혜 베풀을 그치지
않는 자들. และเขาก็จะไม่ขาดจากการที่จะเมตตาแก่คนที่มีชีวิตหรือคนที่ตายเลย 자, 그 근족이라는 말이 무슨 말이에요? แล้วญาติสนิทนี้คืออะไรครับ 이 근족은 기업을 물려줄 자라는 겁니다. ญาติสนิทหมายถึงคนที่จะรับช่วงต่อรับมรดกต่อ 내 남편, 네 시아버지가 다 팔아먹은 기업을 다시 찾아줄 사람이다. คือคนที่จะเอาทรัพย์สมบัติที่สามีของฉันคือพ่อสามีของเธอเนี่ยได้สูญเสียได้ขายหมดมากลับมา 안식하고 복된 세계를 해결해 줄 그분이다. คือคนที่จะทำให้เธอเนี่ยได้พักผ่อนแล้วเป็นสุขมาก 내 ที่สุด 인생의 근족은 누군가요? ญาติสนิทที่สุดของเรา 우리의 คือใครครับ 근족은 누군가요? ญาติสนิทของเราคือใคร 우리는 하나님으로 말미암아 만들어진 피조물이에요. เราเป็นคนที่ถูกสร้างโดยพระเจ้า 예수 그리스도와 함께 기업을 이을 자라고 로마서 8장 15절은 그렇게 기록되어 และ 있습니다. โรมบทที่8ข้อที่15บอกกับเราไว้ว่าเราเป็นคนที่จะเป็นทายาทร่วม 바로 กับพระเยซู 그 자는 예수 그리스도입니다. ซึ่งนั่นก็คือพระเยซูนั่นเอง 예수님은 우리의 근족이에요. พระเยซูคือญาติสนิทที่สุด 내 ของเรา 기업을 물려줄 자다 คน 말입니다. ที่จะรับช่วงแทนรับ 내가 แทนเรา 안식할 곳이란 말입니다. คือเป็นคนที่เราจะพัก 복된 ผ่อน 세계다 말입니다. เป็นที่เป็นสุข 이 보아스는 하나님의 그림자예요. ซึ่งโบอาษนี้คือเงาของพระเจ้า 그래서 룻은 그걸 모르고 그냥 어머니를 따라왔는데 รูธเขาไม่ได้รู้อะไรครับเขาแค่ตามแม่มา 딱 그 말을 듣는 순간에 이 나오미가 룻을 보고 แต่เมื่อได้ยินอย่างนั้นนาโอมีบอกกับรูธ 내 딸아 ว่าลูกของแม่เอ๋ย 추수 끝날 때까지 다른 밭에 가지 마라. อย่าไปที่ไหนจนจบฤดูเกี่ยวข้าว 보아스의 밭에서 이삭을 주라 그랬어요. ก็ไปเก็บเกี่ยวข้าวเก็บข้าวตกอยู่ที่นาของโบอาษเพราะอะไรครับ 그자만 룻의 기업을 되찾아 줄 수 있어요. เพราะมีเพียงแค่คนนี้ที่จะสามารถเอามรดกนั้นกลับคืนมาให้ได้ 예수님만 내 인생에 잃어본 걸 다 찾아줄 수 있는 분이에요. มีเพียงแค่พระเยซูเท่านั้นที่จะเอาสิ่งที่เราสูญเสียกลับคืนมาให้ได้ทั้งหมด 하나님 이 만물을 다스리는 근세를 우리에게 줬는데 พระเจ้าได้ให้สิทธิ์ให้อำนาจในการปกครองทุกอย่างบนแผ่นดิน 그 โลก 우리의 조상 아담이 그걸 다 사단에게 팔아 먹어버렸단 แต่ 말이에요. อาดัมบรรพบุรุษของเราได้ขายให้กับมารซาตานหมด 다 빼앗기고 โดนแย่งไปหมด 사단의 종이 เป็น 되었어요. ทาสของมาร 그렇게 살아왔던 우리를 เราซึ่งใช้ชีวิตมาอย่างนี้ 예수님이 오셔서 พระเยซูได้มา 우리 기업을 되찾아줘요. แล้วก็เอาสิทธิ์ของเราอำนาจของเรากลับคืนมาให้ 이 이야기를 들을 때 나오미는 알았습니다. เมื่อนาโอมีได้ยินเรื่องราวพวกนี้นาโอมีรู้ทัน 이 ที 룻의 기업을 되찾아 주려고 อ๋อต้องการที่จะเอาคืนทุกอย่างให้กับรู้ 하나님이 이 룻을 나를 붙잡겠구나. พระเจ้าจึงได้ให้รู้ตามเกาะตามฉันมา 그래서 다른 밭에 가지 마. จึงบอกว่าอย่าไปที่นา 그리고 3장 1절에서 그 이야기를 합니다. แล้วในบทที่3ข้อที่1จึงได้พูดประโยคนี้ 안식할 곳을 구하여 내가 너를 복되게 해야 되지 않겠느냐. จะหาที่พึ่งพักให้เจ้าเพื่อเจ้าจะได้มีความสุข 이삭을 ไม่ควร 주는 이 삶이 안식이 아니에요. การเก็บข้าวตกอันนี้ไม่ใช่การพักผ่อน 내 모든 문제를 해결해 줄 수 있는 능력을 가진 จะต้องมีใครสักคนหนึ่งที่จะแก้ปัญหาให้เราทุกอย่างได้ 어떤 문제가 와도 다 막아주고 지켜주고 ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรเข้ามาก็ปกป้องและคอยดูแลเราได้ 아내가 어디입니까? แล้วข้างในนั้นนั่นคือที่ไหนครับ 예수 그리스도 안에. นั่นคือข้างในพระเยซูคริสต์ 성막에는 하나님이 계시는 지성소를 말합니다. ถ้าพูดถึงพระพลากำลังหมายถึงอภิสุทธิสถานข้าง 어제 ใน 저희가 찾아드렸지요. 시편 말씀에 ผมได้เปิดพระคำเมื่อวานครับในพระคำสดุดี 91편에 지존자의 은밀한 곳에 거하는 자는 전능한 자의 그늘 아래 거하리로다. ในบทที่ 91 บอกว่าผู้ที่อยู่ภายใต้ร่มเงาของพระองค์ภายใต้ปีกของพระองค์จะได้พักผ่อนณที่นั่นพระองค์เนี่ยได้ปกคลุมเรา 재앙이 네게 미치지 못하게 ทำให้ภัยพิบัติมาไม่ถึง 천인이 만인이니 우편과 좌편에 엎드려 자빠지지만은 จะเป็นพันจะเป็นหมื่นเขาล้มอยู่ข้างๆเราก็จริง 이 재앙이 네게는 미치지 못하게 แต่ภัยพิ 할게. บัตินี้จะมาไม่ถึงเรา 아멘. อาเมนไหมครับ 그 안으로 룻은 나오미는 룻을 밀어 넣어요. ซึ่งนาโอมีได้ผลักดันรูธเข้าไปในนั้น 외형적으로 보면 진짜 미친 여자처럼 보이지만 ดูจากภายนอกดูเหมือนเป็นกลายเป็นผู้หญิงที่บ้ามากเลย 보아스가 오늘 밤에 타작을 까불 거다. โบอาษในคืนวันนี้จะไปนอนที่ร้านนวดข้าว 너는 지금 와서 목욕해라. เธอไปอาบน้ 옷을 갈아입고 ำแล้วเ
แต่งตัวเปลี่ยน 머리에 เสื้อ 기름을 ผ้า 바르고 แล้วก็ได้ 그리고 보아스가 어딘지 잘 봐. ทำผมเสร็จแล้วเธอก็ไปดูว่าโบอาจ 뭐 ไปนอน 하는지 ที่ไหน 잘 봐. ไปดูสังเกตเขาให้ดี 그리고 어디서 눕는지 봐. ดูว่าเขาไปนอนที่ไหน 그리고 거기 가서 발치 이불을 들고 보아스의 품에 แล้วเธอ 들어가. เข้าไปที่นั่นแล้วยกผ้าห่มนั้นขึ้น แล้วไปนอนอยู่ใต้เท้าเขา 이걸 우리 눈으로 보면 진짜 미친 짓이잖아요. ถ้ามอง 그죠? ด้วยสายตาเราเขาเรียกว่าคนบ้าใช่ไหมครับ 근데 그날 밤에 보아스의 발치 이불을 들고 이불 속에 들어가요. แต่ในคืนวันนั้นเขาก็เข้าไปแล้วยกผ้าห่มขึ้นแล้วก็ไปนอนอยู่ใต้เท้าของโบ 보아스 อาส 자다가 뭐가 물고기 뱀이 약하고 놀래가지고 깜짝 놀랐어요. คือโบอาสนอนอยู่สะเก็ดโดนอุ้ยตกใจอุ้ยงูหรือเปล่า 놀랬지요. ตกใจเลยใช่ไหมครับ 누구야? ใครเนี่ย 예, 저는 당신의 시녀 누시옵니다. อ๋อดิฉันคือสาวใช้ของท่านคือรูธ 그렇죠? ใช่หรือเปล่าครับ 그때 누시 뭐라 그랬어요? ตอนนั้นรูธบอกว่ายังไงครับ 당신은 우리 기업을 물러줄 자입니다. ท่านคือญาติสนิทของเรา 그러면서 누시 자기의 거기 들어온 이야기를 쭉 해요. แล้วรูธก็อธิบายเล่าให้ฟังครับ 과연 내가 네 기업 물을 자냐? แล้วเขาก็บอกว่าอ๋อเราเหรอ 나보다 유력한 자가 있다. แต่ก็มีคนที่สนิทกว่าเรา 그 자 보고 네 기업을 물러주라고 할게. เดี๋ยวจะไปบอกให้เขาเนี่ยรับช่วงต่อ 그 다음에는 나밖에 없다. แต่หลังจากเขามีแค่ฉัน 내가 반드시 네 기업을 물러줄게. แล้วเราเนี่ยจะให้เจ้าได้รับมรดกนั้นแน่ 그 정표로 그 옷을 피워서 보리 6대를 이어서 보냅니다. ๆและโดยหลักฐานเนี่ยเป็นพยานก็คือได้เอาผ้าโพกเนี่ยออกแล้วก็เอาข้าวหกธนานให้แล้ว 기업을 กลับไป 모르는 이야기는 4장에서 나와요. ซึ่งหลังจากนั้นในบทที่ 4 จะมีเรื่องราวที่เขาได้รับมรดกช่วงต่อ 여러분과 내가 안식할 장소가 어디입니까? พวกเราครับผมและคุณเนี่ยที่เราจะพึ่งพักคือที่ไหนครับ 하나님 안에 들어가야지. คือในพระเจ้าครับ 주님 안에. ในพระองค์ครับ 성경 몇 군데만 찾고 마무리를 ขอเปิดพระ 할게요. คำอีกแค่ไม่กี่ข้อ 여러분 갖고 นะครับ 있는 성경을 한번 찾아드릴게요. ขอเปิดด้วยพระคำที่เรามีกันอยู่นะครับ 자, 로마서 11장 16절부터 제가 읽어 ผมจะอ่าน 내려가겠습니다. ตั้งแต่โรมบทที่ 11 ข้อที่ 16 เป็นต้นไปนะครับ 로마서 11장 16절입니다. โรมบทที่ 11 ข้อที่ 16 นะครับ 신약 성경 อยู่ในพันธสัญญาใหม่ 로마서 11장을 한번 โรม 찾아주십시오. บทที่ 11 นะครับ 제가 읽어 내려갈게요. จะเป็นคนอ่านนะครับ 16절 ข้อที่ 제사는 처음 익은 곡식 가루가 거룩한 적 떡덩이도 그러하고 뿌리가 거룩한 적 가지도 그러하리라. 16 ถ้าแป้งดิบก้อนแรกที่ปิ้งบริสุทธิ์แป้งดิบทั้งอ่างก็บริสุทธิ์ด้วย และถ้ารากบริสุทธิ์กิ่งทั้งหมดก็บริสุทธิ์ด้วย 또한 가지 얼마가 꺾여졌는데 돌 감람나무인 네가 그들 중에 접붙임이 되어 창 감람나무 뿌리의 진액을 함께 받는 자 되었은즉 แต่ถ้าทรงหักกิ่งบางกิ่งออกเสียแล้ว และได้ทรงนำท่านผู้เป็นกิ่งมะกอกเทศป่ามาต่อกิ่งไว้แทนกิ่งเหล่านั้น เพื่อให้เข้าเป็นส่วนได้รับน้ำเลี้ยงจากรากต้นมะกอก 그 가지들을 향하여 자긍하지 말라. 자긍할지라도 네가 뿌리를 보존하는 것이 아니요 뿌리가 너를 보존하는 것이니라. ท่านก็อย่าอวดดีต่อกิ่งเหล่านั้น ถ้าท่านอวดดีใช่ว่าท่านได้เลี้ยงรากนั้นก็หาไม่แต่รากต่างหากเลี้ยงท่าน 19절부터 24절까지 여러분 개인적으로 나중에 한번 읽어보십시오. ส่วนข้อที่ 19 ถึง 24 เนี่ยถ้ามีโอกาสก็ไป 자 อ่านส่วนตัว 여기에 นะครับ 돌 감람나무가 하나 있는데 ในนี้เนี่ยพูดถึงต้นมะกอกเทศป่า 이게 돌감람나무고 นี่คือต้นมะกอกเทศป่า 이 นะครับ 컵이 돌감람나무 가지라고 합시다. สมมติว่าแก้วนี้เนี่ยเป็นกิ่งของต้นมะ 이 กอกเทศป่า 가지는 돌감람나무의 잎과 꽃과 역사밖에 안 일어나요. ซึ่งกิ่งนี้เนี่ยมันก็จะสามารถมีใบมีดอกมีผล 이 가지를 꺾어서 เราหักกิ่งนี้ 이쪽에 이게 참 감람나무로 가정합시다. เสร็จแล้วสมมติว่าอันนี้คือต้นมะกอกเทศดีนะครับ 여기다가 접을 붙였어요 이렇게. เอาไปตอนหรือติดเข้ากันไว้ 그럼 여기서 접이 붙인 이 순간부터 ตั้งแต่ที่ติดกับต้นนี้ 이 돌감람나무 가지에는
กิ่งนี้ที่เป็นต้นมะกอกเทศป่ามาก่อน 참 감람나무에서 오른 진액 일로 공급이 되는 거예요. มันจะได้สารอาหารจากต้นมะกอกเทศดีตรงต้น 그때부터 นี้ 이 가지는 참 감람나무의 진액을 공급받으면서 แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาจะได้รับสารอาหารจากรากของต้นมะกอกเทศดีเรื่อย 참 감람나무에 원하는 잎이 나고 줄기가 뻗고 꽃을 피우겠지요. ๆ ซึ่งหลังจากนั้นเขาก็จะเริ่มได้มีใบมีดอกมีผล 여기에 붙여 있는 동안에는 이 가지가 참 감람나무 열매도 맺겠지요. ซึ่งในช่วงเวลาที่เขายังติดอยู่กับต้นนี้เนี่ยเขาก็จะออกผลของ 이 가지를 ต้นมะกอกเทศ 꺾은 ดี 목적이 뭐예요? จุดมุ่งหมายที่หักกิ่งนี้มาติดคืออะไรครับ 버리기 위해서 꺾은 게 아니고 คือเขาไม่ได้หักมาเพื่อทิ้งนะครับ 참 감람나무의 삶을 살게 해주기 위해서 แต่หักมาเพื่อที่จะมาติดกับต้นมะกอกเทศแท้ ซึ่งจะได้ใช้ชีวิตของต้นมะกอกเทศแท้ 꺾어서 첩을 붙인 거예요. คือหักมาแล้วก็มาติดนั่นเอง 아멘. อาเมนไหมครับ 누선 모압의 땅에서 영원히 저주밖에 없는데 รูธเนี่ยอยู่ในแผ่นดินโมอับมีแต่แช่งสาปตลอด 그를 데리고 베들레헴에 들어와서 แต่ได้พาเขาออกมาจนถึงเบ็ธเลเฮม 보아스의 품에 밀어넣습니다. แล้วก็เอาไปติดไว้กับอ้อมอกโบ 보아스의 อา 여자가 됩니다. แล้วกลายเป็นหญิงของโบ 그래서 อา 보아스가 자기 돈으로 다 기업을 다시 사서 돌려주고 แล้วโบอาก็ใช้เงินของเขาซื้อมรดกทั้งหมดกลับคืนมาคื 합법적으로 นให้ 자기 아내로 삼아버립니다. แล้วก็ได้มาเป็นภรรยาเขาด้วย 그때부터 이 룻은 보아스의 걸 다 누리고 살아요. แล้วตั้งแต่นั้นมารูธได้ของโบอามาเป็นของตัวเองทั้งหมด 이삭 주울 필요도 เขา 없습니다. ไม่จำเป็นต้องไปเก็บข้าวตกแล้ว 겨울이 와도 걱정 ฤ 없습니다. ดูหนาวก็ไม่มีอะไรต้องเป็นห่วงแล้ว 아멘. อาเมนไหมครับ 하나님 우리를 어떻게 하셨나요? พระเจ้าได้ทำยังไงกับพวกเรา 골로새서 1장 13절 14절에 보면 ในโคโลสีบทที่1ข้อที่13 자막 좀 띄워주세요. ลองดูนะครับ 그가 우리를 흑암의 권세에서 건져냈다고 되어 있습니다. บอกว่าพระองค์ทรงได้ช่วยกู้เราจากอำนาจของความมืด 하나님의 사랑의 아들 나라 옮겨서 แล้วก็ได้ย้ายเรามาตั้งไว้ในแผ่นดินแห่งพระบุตรที่รักของพระองค์ 자, 그가 우리를 흑암의 권세에서 건져내사 ท่านทรงช่วยเราพ้นจากอำนาจของความมืด 그의 사랑의 아들 나라를 옮겼다. และได้ทรงย้ายเรามาตั้งไว้ในแผ่นดินแห่งพระบุตรที่รัก 자, ของพระองค์ 돌감나무 가지를 꺾어서 창감나 접붙이는 것처럼 เหมือนกันกับที่หักกิ่งต้นมะกอกเทศป่ามาติดไว้กับต้นมะกอกเทศแท้ 모압의 땅에서 저주를 받을 수밖에 없는 그 여자를 이끌어내서 베들레헴에 데려와서 หญิงชาวโมอาบที่ได้แต่ต้องถูกสาปแช่งในแผ่นดินนั้นหักออกมาแล้วมาไว้ที่แผ่นดิน 기업을 물려주신 보아스 품에 밀어 แล้ว 넣어서 มาติดไว้ให้อยู่ในอ้อมอกของโบ 보아스 อาบ 여자를 만들었어. แล้วโบได้เจอกับโบอาบ 그 แบบนี้ 아버지가 다 팔아먹은 기업을 다 찾아오고 โบอาบเป็นคนที่นำเอามรดกนั้นที่พ่อสามีได้ขายทั้งหมดกลับคื 우리 นมา 인류의 조상 아담은 모든 것을 사단에게 อา 뺏겨버렸지만 ดัมได้ถูกมาสตันแย่งมรดกทั้งหมดไป 예수님은 당신을 십자가의 몸을 내어주면서 แต่พระเยซูยอมทิ้งตัวพระองค์เองบนไม้กาง 사단에게 เขน 뺏기는 모든 기업을 다시 찾아왔습니다. แล้วก็นำเอาอำนาจที่เราสูญเสียให้กับมาสตันกลับคืนมาทั้งหมด 그걸 우리에게 주셨습니다. นั่นคือสิ่งที่ได้มอบไว้ให้กับเรา 아멘. อาเมน 그래서 이 안에 살게 해놨어요. และให้เราได้ใช้ชีวิตอยู่ในนั้น 다시는 못 가고 붙도 딱 붙여놨어요. ได้ให้ติดไว้นั่นไม่จำเป็นต้องหักออก 이제는 มา 돌감나무가 아니고 ไม่ใช่ต้นมะกอกเทศป่า 참감나무로 살게 해놨단 แต่ 말입니다. ให้ใช้ชีวิตเป็นต้นมะกอกเทศแท้ไม่ใช่คนบาปต่อไปไม่แต่เป็นคนชอบธรรมเป็นคนที่สมบูรณ์เป็นคนที่บริสุท 온전한 ธิ์ 자로 เป็นคนที่สมบูร 하나님의 ณ์ 아들로 ในฐานะลูกพระ 우리를 เจ้า 만들어 놓았습니다. ให้เราได้เป็นอย่างนั้น 아멘. อาเมน 속지 마세요. อย่าโดนหลอกเลยครับ 믿음으로 부딪혀 나가십시오. ชนไปด้วยความเชื่อ 열매는 저절로 맺게 됩니다. ผลมันจะเกิดขึ้นเอง 붙어 있으면 참감나무 열매가 เพียง 열려요. แค่ติดสนิทอยู่กับต้นนี้ 내가 เดี๋ยวมันก็ออก 뭘 하는 게 ผล 아니에요. ไม่ใช่เราทำอะไร 아시겠어요? เข้าใจหรือเปล่าครับ 그래서 룻을 보아스 여자를 만들어 놓듯이 เหมือนที่ได้ทำให้โลดนั้นกลายเป็นหญิงของโบอา 여러분과 우리를 예수님의 신부로 만들어 พระองค์ 놓고 ก็ได้ทำไว้ให้เราเป็นเจ้าสาวของ 이 พระเย 세상의 ซู 모든 권세를 แล้วได้คืน 찾아주셨습니다. อำนาจทุกอย่างไว้ให้ 이제 กับเรา 마음껏 누리고 즐기고 사십시오. เพียงแค่เราได้ใช้ชีวิตได้เต็มที่แล้วก็สนุกและมีความชื่นบานเต็มที่ อาเมน 하나님 앞에 정말 여러분 믿음으로 해서 사는 승리하는 삶을 사시기를 바랍니다. หวังว่าทุกท่านจะได้ใช้ชีวิตที่มีชัยชนะโดยพระองค์ 다시는 우리를 버려온 자는 하지 않습니다. เราไม่ใช่คนที่ถูกทิ้งอีกต่อไป อาเมน อาเมนไหมครับ
기도합시다 우리. อธิษฐานร่วมกันครับ 살아계신 아버지 하나님 고맙고 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้าพระบิดาผู้ทรงรักเรา 우리가 한 거는 죄와 불신과 어둠 속에 살 수밖에 สิ่ง 없었는데 ที่พวกเราทำมีแต่อยู่ภายใต้ความบาปและอยู่ใน 이런 ความมื 우리를 ดความไม่ 사랑하신 เชื่อ 주님 แต่พระองค์ผู้ทรงรักเรา 낙고 차는 인간의 몸을 그 땅에 오셔서 พระองค์ก็ยังลงมาในที่ต่ำต้อยในที่ของมนุ 사단의 ษย์ 빼앗기던 모든 걸 되찾아서 ได้ทรงยอมที่จะเอาทุกสิ่งที่มาสตันแย่งไปคืนมา 하늘의 권세를 주시고 ให้อำนาจแห่งแผ่นดินสวร 능력을 รค์ 주시고 ให้ฤทธิเดชกับเรา 당신의 후속자로 삼으셨어. ให้เราเป็นทายาทของพระองค์ 이제 남은 생애를 주님 안에 가장 복된 삶을 살게 해주신 걸 ขอบ 감사합니다. คุณที่พระองค์ให้เราได้ใช้ชีวิตเป็นพรในพระองค์ในชีวิตที่เหลืออยู่ 나오미가 룻을 보아스의 품으로 이끌어갔던 เหมื 것처럼 อนที่นาโอมีได้พารูธเข้าไปในอ้อ 예수님 มอกของ 우리를 โบอาส 하나님의 품으로 이끌어 주셨어. พระเยซูนำเราเข้าไปสู่อ้อมอกของพระ 이제 เจ้า 하나님으로 살게 하신 걸 และให้เราใช้ 감사합니다. ชีวิตอยู่โดยพระเจ้า 우리 모두가 그 은혜 속에 복되게 살 수 있도록 ขอให้พวกเราได้ใช้ชีวิตอยู่ในพระคุณนี้เป็น 성령이 พรอย่าง 우리를 นั้น 축복해 주시고 ขอพระองค์ทรงอวยพรพวกเรา 능력 안에 사는 그 복된 삶을 주신 걸 ขอบ 감사드리면서 คุณที่พระองค์ทรงให้เราได้ใช้ชีวิตอยู่ในนั้นและได้รับการ 예수님의 ดูแลในพระองค์ 이름으로 อธิษฐาน 기도드리옵나이다. ในพระนามพระเยซูคริสต์ 아멘. 마치겠습니다.